เรื่องราวของการหายตัวไปอย่างปริศนาของผู้หญิงคนหนึ่งที่แม่เธอพยายามออกตามหาแต่หายังไงก็หาไม่เจอจนสุดท้ายมีชาวบ้านคนหนึ่งไปเจอศพของเธออยู่ที่สวนหลังบ้านแต่ที่น่าสยดสยองไปกว่านั้นคือศพของเธอถูกคว้านท้องออกมาและตับไตไส้พุงก็หายไปแถมยังมีน้ำจิ้มและมีดพระตั้งอยู่ข้างๆตัวเธอกับเรื่องที่มีชื่อว่าภาพหลอนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณอิงบอกว่าเธอเป็นคนที่มีเซนส์ค่อนข้างแรงมากๆเธอมักจะเห็นวิญญาณเป็นรูปร่างคนเดินไปมาปะปนกันไปทั่วแต่เธอก็แยกออกว่าอันไหนวิญญาณอันไหนคนแต่ทุกครั้งที่เธอเห็นเธอจะไม่สามารถเข้าไปสื่อสารกับวิญญาณได้ถ้าวิญญาณอยากจะสื่อสารกับเธอก็มักจะเข้าไปบอกเธอในฝันอีกทีเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่เธอได้เจอวิญญาณแบบชัดๆเหตุการณ์ย้อนกลับไปในช่วง20 ปีก่อนตอนนั้นคุณอิงอายุ18 ปีซึ่งคุณอิงเคยอาศัยอยู่ที่ต่างจังหวัดแต่ตอนนี้ได้มาอยู่กรุงเทพแต่ก็กลับไปต่างจังหวัดบ้างบางครั้งและทุกๆครั้งที่กลับเธอก็มักจะไปนอนบ้านเพื่อนที่สนิทเพื่อนคนนี้ชื่อว่าเมย์คุณอิงมักจะไปเล่นกับเมย์ทุกๆเดือนและชอบไปนอนเล่นที่บ้านของเธอเพราะเมื่อก่อนทั้งสองคนนี้จะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดทุกครั้งที่คุณอิงไปบ้านเมย์ก็มักจะมีน้องคนหนึ่งที่อยู่บ้านข้างๆเมย์มาเล่นด้วยเสมอน้องคนนี้ชื่อว่าน้องพิมพ์ที่บ้านน้องจะอาศัยกันอยู่3 คนมีแม่และก็น้องชายอยู่ด้วยครอบครัวน้องพิมพ์จะค่อนข้างน่าสงสารมากๆด้วยความที่แม่ของน้องพิมพ์ไม่มีงานทำและน้องชายก็เพิ่งเรียนอยู่ชั้นประถมทำให้น้องพิมพ์ต้องพยายามหาเงินเลี้ยงดูแม่กับน้องมีวันหนึ่งที่คุณอิงได้กลับต่างจังหวัดอีกครั้งและเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นกับเธอตอนนั้นคุณอิงเข้าไปเล่นที่บ้านเมย์ตามปกติแต่เธอรู้สึกถึงความแปลกอย่างหนึ่งปกติที่เธอเข้ามาหาเมย์น้องพิมพ์ก็มักจะเข้ามาเล่นด้วยทุกครั้งแต่รอบนี้น้องพิมพ์ไม่ยอมเข้ามาหาหรือเข้ามาทักทายคุณอิงสักนิดแต่เธอก็ได้เห็นว่าพิมพ์เข้ามาหาที่บ้านตอนนั้นพิมพ์ยืนอยู่ไกลๆพอคุณอิงคุยกับเมย์เสร็จกำลังจะหันไปหาพิมพ์ตอนนั้นเธอก็หายไปแล้วคุณอิงก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าพิมพ์คงมีธุระพอตกกลางดึกในคืนนั้นคุณอิงได้เข้านอนในห้องนอนของเมย์ระหว่างที่เข้านอนตอนที่กำลังจะเคลิ้มจะหลับเธอก็เหลือบมองไปเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างอยู่ที่หน้าประตูสิ่งที่เธอเห็นคือเงาดำๆเงาหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าประตูห้องนอนลักษณะเป็นเงาของผู้หญิงผมยาวๆซึ่งตอนนั้นคุณอิงก็รู้ว่าไม่ใช่คนแน่ๆแต่เงานั้นก็ยังคงยืนอยู่แบบนั้นนิ่งๆไม่ได้ทำอะไรคุณอิงพยายามจ้องมองอยู่อย่างนั้นจนเงานั้นค่อยๆหายไปช้าๆคุณอิงเริ่มสงสัยเพราะปกติเวลามาที่บ้านเมย์ก็มักจะเจอเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่มีลักษณะเป็นผู้ชายแก่ๆเดินไปเดินมาตามบ้านเท่านั้นแต่นี่กลับเป็นเงาของผู้หญิงเธอพยายามไม่ใส่ใจอะไรจนผ่านเข้ามาในวันที่2รอบนี้คุณอิงก็เห็นพิมพ์ยืนอยู่ไกลๆเหมือนกับเมื่อวานพอเธอจะเดินเข้าไปทักก็เหมือนกับน้องพิมพ์พยายามจะเดินหนีแล้วก็หายออกไปพอตกกลางคืนของวันนั้นเหตุการณ์ก็เหมือนเดิมมีเงาผู้หญิงสีดำๆยืนอยู่ที่หน้าประตูเธอพยายามจ้องมองไปที่เงานั้นว่าเงานั้นเป็นใครกันแน่แต่ก็เห็นแต่ความมืดจนเงานั้นหายไปอีกครั้งด้วยความสงสัยเช้าวันรุ่งขึ้นเธอเลยถามเมย์ไปว่าเมย์ที่บ้านมีอะไรหรือเปล่ามีใครเสียไหมที่เป็นผู้หญิงเมย์ก็บอกว่าไม่มีนะไม่มีญาติผู้หญิงคนไหนเสียเลยระหว่างที่ทั้งสองยืนคุยกันอยู่นั้นอยู่ๆก็มีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเมย์แล้วก็ถามเมย์ว่าเจอลูกสาวแกบ้างไหมหายไปเป็นอาทิตย์แล้วด้วยความที่คุณอิงไม่เคยเจอหน้าของผู้หญิงคนนี้เธอเลยไม่ค่อยได้ใส่ใจแต่ก็พอจับใจความที่ทั้งสองคุยกันได้พอคุยกันเสร็จเมย์ก็มานั่งคุยกับคุณอิงต่อที่หน้าบ้านจนเวลาผ่านไปถึงคืนที่3รอบนี้คุณอิงนอนหลับเร็วกว่าปกติแล้วเธอก็ฝันว่าน้องพิมพ์มาหาในฝันเห็นน้องพิมพ์ยืนร้องไห้เธอร้องไห้อยู่แบบนั้นไม่หยุดคุณอิงเลยพยายามจะเดินเข้าไปถามว่าเป็นอะไรแต่ระหว่างที่ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ตัวน้องขึ้นเรื่อยๆอยู่
ตัวน้องก็มีเสียงดังคล้ายกับกระดูกซี่โครงหักทีละซี่ทีละซี่ตัวน้องก็ค่อยๆหักตามกระดูกจนเธอทรงตัวยืนไม่ได้ก่อนที่จะมีเลือดไหลออกมาจากช่วงอกไหลลงมาอาบเต็มพื้นไปหมดในฝันคุณอิงยังคงเดินเข้าไปหาแล้วก็ถามว่าเป็นอะไรน้องพิมพ์ก็ได้แต่ร้องไห้แล้วเธอก็พูดว่าเจ็บพิมพ์เจ็บเธอพูดซ้ำๆอยู่แบบนั้นจนคุณอิงสะดุ้งตื่นขึ้นมาบนเตียงแล้วในตอนนั้นเองคุณอิงก็เห็นว่ามีเงาเดิมมานั่งอยู่ที่ปลายเตียงเป็นลักษณะเงาของผู้หญิงแต่ก็ยังคงมองไม่เห็นหน้าคุณพิมพ์ค่อยๆหลับตาแล้วก็คิดในใจว่าถ้ามาขอส่วนบุญส่วนกุศลเดี๋ยวจะไปตักบาตรทำบุญให้อย่ามารบกวนอย่างนี้จากนั้นคุณอิงก็ค่อยๆลืมตาขึ้นได้ช้าพอลืมตาขึ้นก็ไม่เจอวิญญาณนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วคุณพิมพ์คิดว่าคงไม่มีอะไรมารบกวนแล้วเลยโน้มตัวเข้านอนแล้วในตอนนั้นเองระหว่างที่หัวเธอถึงพื้นเตียงเธอหันตะแคงไปอีกฝั่งที่เมย์นอนอยู่ซึ่งตรงกลางระหว่างเธอกับเมย์เห็นเป็นเงานั้นกำลังนอนคั่นพวกเธอสองคนอยู่ใบหน้าของวิญญาณดวงนั้นประสานกับใบหน้าของคุณอิงเธอถึงกับสะดุ้งทำอะไรไม่ถูกวินาทีนั้นเธอรู้แล้วว่าวิญญาณที่เธอเห็นคือใครเพราะใบหน้าที่ติดอยู่กับเธอคือใบหน้าของน้องพิมพ์ค่อยๆร้องไห้ออกมาสีหน้าแววตาเธอดูเศร้ามากๆตอนนั้นคุณอิงไม่รู้สึกกลัวแต่เธอคิดในใจว่าน้องพิมพ์คงจะเสียไปแล้วถึงได้มาหาเธอในสภาพแบบนี้ร่างของน้องพิมพ์ยังคงร้องไห้อยู่แบบนั้นก่อนที่จะค่อยๆเลือนหายไปกับตาจากนั้นเธอก็ลุกขึ้นนั่งบนเตียงอีกครั้งพร้อมกับปลุกเมย์ที่นอนหลับอยู่แล้วก็ถามเมย์ว่าคนที่มาตามหาลูกเมื่อตอนกลางวันคือแม่ของน้องพิมพ์ใช่ไหมตอนนั้นเมย์ก็ตื่นมางัวเงียแล้วก็บอกว่าใช่มีอะไรหรือเปล่าคุณอิงก็บอกว่าพิมพ์ตายแล้วเมย์ถึงกับตกใจแล้วก็พูดว่าจะบ้าเหรอตายได้ยังไงคุณอิงเลยพยายามเล่าสิ่งที่เจอให้ฟังว่าน้องพิมพ์มาหาหลายคืนแล้วพอเมย์ได้ยินแบบนั้นเธอก็เริ่มรู้สึกเชื่อแล้วว่าน้องพิมพ์น่าจะตายจริงๆเพราะเธอก็รู้ดีว่าเซนส์ของคุณอิงค่อนข้างแม่นมากๆและคุณอิงเองก็เป็นคนเห็นผีจริงๆก่อนที่เมย์จะบอกว่าจริงๆเมย์ก็แอบคิดแบบนั้นเพราะเมย์รู้สึกเหมือนว่าพิมพ์อยู่รอบๆเหมือนเธอพยายามจะบอกอะไรสักอย่างแต่ด้วยความที่เมย์สัมผัสอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้ก็เลยไม่รู้พอคุยกันเสร็จก็ต่างคนต่างเข้านอนแต่คืนนั้นคุณอิงก็นอนไม่หลับเพราะเพิ่งมารู้ว่าน้องพิมพ์เสียไปและก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะหาคำตอบไหนมาบอกกับแม่ของน้องพิมพ์ว่าน้องเขาตายไปแล้วเธอนั่งคิดอยู่อย่างนั้นจนถึงเช้าเลยตัดสินใจเดินไปหาแม่ของน้องพิมพ์พร้อมกับเมย์คุณอิงตัดสินใจบอกแม่ไปตรงๆเลยว่าแม่น้องพิมพ์ตายแล้วนะในตอนนั้นแม่ของน้องพิมพ์ก็ดูตกใจแต่เขาก็ไม่เชื่อที่อยู่ดีๆจะมีคนบอกว่าลูกสาวเธอตายแต่เธอก็พูดมาว่าจริงๆแม่ก็ได้ทำใจเผื่อไว้บ้างแล้วที่คิดว่าลูกเธอน่าจะตายพอลูกของเธอก็หายไปหลายวันมากๆจนตอนนี้ก็ยังหาตัวไม่เจอหลังจากนั้นคนในหมู่บ้านก็ต่างพากันหาตัวน้องพิมพ์กันอีกครั้งแต่หาจนทั่วก็ยังหาไม่เจอจนสุดท้ายก่อนที่คุณอิงจะเดินทางกลับมากรุงเทพแค่ไม่กี่วันก็มีชาวบ้านมาแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่าเจอศพน้องพิมพ์แล้วศพเธอไปอยู่ที่ท้ายสวนในวันนั้นทุกคนในหมู่บ้านต่างก็พากันเข้าไปดูศพคือศพของน้องพิมพ์มีเลือดที่ชายโครงด้านหลังลักษณะเหมือนถูกทุบตีอย่างหนักจนหลังหักผิดรูปและกระดูกก็หักไปหลายซี่และที่แปลกไปกว่านั้นคือที่ท้องของเธอถูกผ่าออกและเครื่องในก็หายไปทั้งหมดข้างๆศพยังมีถ้วยน้ำจิ้มและมีดพระด้ามนึงตั้งอยู่แม่ของน้องพิมพ์เห็นแบบนั้นก็ถึงกับช็อกเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันน่ากลัวมากๆชาวบ้านแถวนั้นต่างก็ลือว่าคงเป็นพวกผีปอบผีโพรงที่มากินตับน้องแต่ตำรวจก็พยายามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วศพของน้องพิมพ์ก็ถูกนำไปทำพิธีตามศาสนาหลังจากนั้นคุณอิงก็ได้เดินทางกลับมาที่กรุงเทพเหตุการณ์ผ่านไปได้เดือนกว่าเมย์ก็ได้โทรมาหาคุณอิงแล้วก็บอกว่าตำรวจจับคนร้ายได้แล้วที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือคนร้ายอยู่ใกล้ตัวน้องมากๆซึ่งคนร้ายก็คือน้องชายน้องพิมพ์เขาได้มายอมรับสารภาพกับตำรวจว่าเขาเป็นคนฆ่าพี่สาวเพราะว่าวันนั้นได้เสพยาไปเยอะมากๆ
และในตอนที่เสพยาอยู่พิมพ์ก็ได้เดินมาตามให้กลับบ้านแต่ด้วยฤทธิ์ของยาทำให้เขาเห็นภาพหลอนจากร่างของพิมพ์กลายเป็นว่าเขาเห็นเป็นวัวตัวใหญ่ๆเขาเลยใช้ด้ามพระทุบไปที่หัวของพิมพ์แล้วก็ทุบตามร่างกายจนพิมพ์ตายจากนั้นก็ใช้มีดกรีดไปที่หน้าท้องแล้วก็แหวกเอาเครื่องในออกมากินจิ้มกับน้ำจิ้มทำเป็นก้อยดิบๆซึ่งที่เขายอมรับสารภาพก็เพราะว่าเขาเห็นวิญญาณของน้องพิมพ์มาร้องไห้หน้าบ้านทั้งคืนจนเขาทนไม่ได้และแปลกมากเพราะหลังจากเหตุการณ์นั้นน้องชายของน้องพิมพ์ก็ไม่ได้ถูกจับกุมซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรและเขาก็ได้บวชให้น้องพิมพ์หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มคลี่คลายไปแต่ชาวบ้านในละแวกนั้นยังคงคิดว่าเป็นเพราะผีปอบมาเข้าสิงน้องชายของน้องพิมพ์ทำให้เขาได้กินเครื่องในสดๆแบบนั้นได้และนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆที่คุณอิงได้เล่าให้ฟังการเล่นซ่อนแอบที่มีความแปลกอย่างหนึ่งของทางภาคอีสานโดยมีการเอาเสือมาช่วยนำทางเพื่อหาคนที่ไปซ่อนและมีเด็กชายคนหนึ่งได้เข้าร่วมเล่นซ่อนแอบนี้ด้วยแต่หลังจากที่เขาเล่นซ่อนแอบครั้งนั้นจบปรากฏว่าเด็กชายที่ถูกหาเจอคนสุดท้ายมีอาการผิดแปลกไปจากปกติจนได้มารู้ทีหลังว่าเด็กชายคนนั้นเป็นตัวปลอมกับเรื่องที่มีชื่อว่าบักนัดเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณโต้งเหตุการณ์ย้อนกลับไปในช่วง20 ปีก่อนตอนที่คุณโต้งยังเด็กพ่อกับแม่ของเขาเลิกกันตั้งแต่เขายังจำความไม่ได้และในทุกๆครั้งที่เป็นช่วงปิดเทอมพ่อมักจะมารับคุณโต้งไปเที่ยวเล่นที่บ้านของพ่อสัก 3-4 วันทำให้คุณโต้งได้มีโอกาสเจอพ่อบ้างซึ่งคุณโต้งเองจะไม่ค่อยสนิทกับพ่อมากนักเพราะเขาอยู่แต่กับแม่ตลอดทำให้ไม่ค่อยกล้าพูดอะไรกับพ่อจนมีอยู่วันหนึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมพ่อได้โทรมาหาแม่ว่าจะขอรับคุณโต้งกลับไปต่างจังหวัดที่เป็นบ้านเกิดของพ่อเองพ่อบอกกับแม่ว่าเพื่อนของพ่อกำลังจะแต่งงานเลยอยากไปแสดงความยินดีด้วยและตั้งใจจะพาโต้งไปด้วยกันซึ่งแม่ก็ไม่ได้ติดอะไรบ้านเกิดของพ่อจะอยู่ทางภาคอีสานคนที่นั่นมักจะพูดอีสานกันเป็นหลักพ่อพาโต้งขับรถไปจนถึงหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีคนอาศัยอยู่ประมาณ20 หลังทำให้ทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้จักกันทั้งหมดพ่อขับไปจนถึงบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านไม้เก่าๆ2 ชั้นที่บ้านมีย่าอาศัยอยู่คนเดียวแกได้ออกมาต้อนรับโต้งกับพ่อจากนั้นไม่นานก็มีเพื่อนของพ่อมาหาเต็มบ้านไปหมดซึ่งบางคนก็เอาลูกๆของเขามาเล่นด้วยทำให้โต้งได้เล่นอยู่กับเด็กคนอื่นๆจนเริ่มรู้จักบ้างแล้วบางคนหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ผ่านไปตามปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนผ่านมาวันที่2วันนั้นพ่อได้เข้ามาหาคุณโต้งแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปบ้านพี่ชายของพ่อชื่อว่าตะปุ่นก่อนที่พ่อจะหยิบจักรยานให้โต้งซ้อนท้ายแล้วพ่อก็เป็นคนพาปั่นไปที่หน้าซอยไม่ได้ไกลจากบ้านเขามากที่บ้านตะปุ่นมีเพื่อนพ่อนั่งสังสรรค์อยู่ประมาณ8 คนอยู่ข้างบนบ้านส่วนด้านล่างก็มีเด็กๆประมาณ 4-5 คนวิ่งเล่นกันอยู่พ่อจูงมือโต้งไปหาเด็กคนอื่นๆแล้วก็บอกว่าเล่นด้วยกันนะเด็กๆเดี๋ยวพ่อขึ้นไปข้างบนก่อนจากนั้นพ่อก็ขึ้นไปหาเพื่อนที่รออยู่ข้างบนส่วนคุณโต้งก็อยู่เล่นกับคนอื่นๆไปได้สักพักใหญ่ตอนนั้นประมาณ6 โมงเย็นอยู่ๆก็มีเพื่อนตามมาเล่นอีก2 คนเพื่อน2 คนนี้เป็นผู้หญิงทั้ง2 คนถือเสื่อมาผืนหนึ่งเป็นเสื่อผืนบางๆของคนอีสานสมัยก่อนพอเธอมาถึงจุดที่คุณโต้งเล่นเธอก็บอกกับทุกคนว่าหยุดเลิกเดี๋ยวมาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าด้วยความเป็นเด็กพอคุณโต้งได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้นเพราะเขาไม่ค่อยได้เล่นซ่อนแอบกับเพื่อนนานๆเพื่อนจะชวนมาเล่นทีและดูเหมือนเด็กคนอื่นๆในกลุ่มก็สนใจอยากเล่นเหมือนกันพอตกลงกันได้แทนที่จะหาคนมานับเลขผู้หญิง2 คนนั้นกลับทำอะไรบางอย่างที่ดูแปลกมากๆเธอเอาเสื่อที่เธอถือมาปูไปที่พื้นจากนั้นก็ค่อยๆม้วนเสื่อคล้ายกับม้วนแผ่นโรตีจนเสื่อเป็นรูปแท่งกลมๆยาวๆจากนั้นก็ให้ผู้หญิงอีกคนที่มาด้วยกันจับปลายเสื่อส่วนเธอก็จะจับที่ต้นเสื่อทั้ง2 คนหันหน้าเข้าหากัน
ก่อนที่จะนั่งคุกเข่ากันทั้งสองคนแล้วหันมาบอกคุณโต้งกับคนอื่นๆว่าให้มานั่งล้อมวงพวกเธอโดยที่พวกเธอเนี่ยจะอยู่ตรงกลางแล้วทุกคนก็รีบทำตามจากนั้นทั้งสองคนก็พูดภาษาอีสานเป็นคำอะไรสักอย่างคุณโต้งพอจับใจความได้ว่าขอเชิญดวงวิญญาณของบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในเสื่อผืนนี้ตามด้วยคำพูดอีสานอีกหลายคำยาวๆซึ่งคุณโต้งเองก็ฟังไม่ออกพอสองคนนั้นพูดจบตรงกลางเสื่อที่พวกเธอจับอยู่ๆก็พองขึ้นมาราวกับว่ามีอะไรบางอย่างยัดเข้าไปข้างในคุณโต้งตกใจมากเขากำลังสับสนว่ามันคืออะไรกันคุณโต้งพยายามหันไปมองดูคนอื่นรอบๆแต่ทุกคนก็ทำสีหน้าเฉยๆเหมือนเป็นเรื่องปกติแต่เขาเองยังคงตกใจว่าอยู่ดีๆเสื่อมันพองมาได้ยังไงแล้วเสื่อมันมีอะไรอยู่ข้างในเพราะมันดูแปลกมากๆแล้วสักพักเสื่อผืนนั้นก็แกว่งไปมาซ้ายขวาช้าๆแล้วเด็กผู้หญิงสองคนนั้นก็หันมาพูดว่าเริ่มได้แล้วพอพูดจบคนที่อยู่รอบๆวงก็รีบวิ่งออกไปแอบทันทีคุณโต้งเห็นเด็กคนอื่นๆวิ่งแบบนั้นเขาก็เริ่มวิ่งตามจนไปเจอกับโอ่งใบหนึ่งเป็นโอ่งมังกรเปล่าๆสำหรับใส่น้ำแต่ไม่มีน้ำอยู่ข้างในคุณโต้งรีบเข้าไปแล้วก็ปิดฝาโอ่งทันทีระหว่างที่เขาแอบอยู่ในความมืดก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงสองคนที่กำลังตามหาคนอื่นๆแล้วพวกเธอก็พูดว่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเธอพูดแบบนี้จนไปถึงคนที่3โต้งคิดในใจว่าเขาต้องเป็นคนสุดท้ายที่ถูกหาเจอแน่ๆแล้วตอนนั้นเองฝาโอ่งก็ถูกเปิดออกเขาเห็นเด็กผู้หญิง2คนนั้นพูดว่าเจอแล้วคุณโต้งเลยลุกขึ้นออกจากโอ่งเขากำลังคิดว่าผู้หญิง2คนนี้หาเขาเจอได้ยังไงที่สำคัญระหว่างที่เธอหาเขาทั้ง2คนก็ยังถือเสื่อใบนั้นอยู่เหมือนเสื่อแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็มาอยู่ที่โต้งเขาไม่ได้สนใจอะไรได้แต่เดินตามหลังเด็กผู้หญิง2คนนั้นไปเพราะยังเหลือเพื่อนอีกคนที่ยังหาไม่เจอระหว่างที่ผู้หญิง2คนนั้นเดินถือเสื่อไปด้วยโต้งรู้เลยว่าทำไมพวกเธอถึงหาเขาเจอเพราะเสื่อที่พวกเธอถือจะแกว่งไปแกว่งมาแล้วพวกเธอก็เดินไปตามจังหวะแรงแกว่งของเสื่อราวกับว่าเสื่อเป็นเรดาร์ช่วยบอกทางให้จนสุดท้ายก็ไปเจอกับเพื่อนอีกคนจริงๆตอนนั้นโต้งถึงกับอึ้งกับวิธีการหาของเธอเขาคิดในใจว่าอะไรกันเนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอแต่โต้งก็เริ่มรู้สึกสนุกเขาไม่ได้กลัวเพราะเขาไม่เคยเล่นซ่อนแอบแบบนี้มาก่อนและทุกคนก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเด็กผู้หญิง2คนค่อยๆวางเสื่อลงที่พื้นแล้วค่อยๆกางเสื่อออกโต้งพยายามจ้องมองไปที่เสื่อดูว่ามันมีอะไรข้างในกันแน่แต่ทุกอย่างก็ดูปกติมีแค่เสื่อเปล่าๆเธอเริ่มพูดเหมือนเดิมและทุกคนก็แยกย้ายกันออกไปซ่อนรอบนี้คุณโต้งตั้งใจว่าจะไปหาที่ซ่อนให้เนียนที่สุดจะได้เป็นคนสุดท้ายที่ถูกหาเจอเขาวิ่งไปเจอกับยุ้งข้าวหลังหนึ่งที่อยู่หลังบ้านมองไปข้างบนก็จะมีประตูเล็กๆถูกเปิดทิ้งไว้คุณโต้งคิดว่าที่นี่น่าจะเหมาะที่สุดเลยค่อยๆเดินเข้าไปข้างในแต่ก็คิดว่าถ้าซ่อนข้างในเวลาเพื่อนเข้ามาก็คงจะเจออยู่ดีมันน่าจะง่ายเกินไปเขาหันไปเจอกับกองฟางที่ถูกอัดเป็นก้อนตั้งอยู่ข้างในด้วยเลยตัดสินใจเดินเข้าไปหลบด้านหลังกองฟางอีกทีระหว่างที่หลบเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกำลังหาคนอื่นๆไปเรื่อยๆเจอคนที่1คนที่2ระหว่างที่รอให้เพื่อนมาหาอยู่ๆโต้งก็เผลอหลับไปแล้วในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงใครบางคนกำลังพูดอยู่ข้างๆหูเป็นเสียงผู้หญิงแก่ๆพูดขึ้นมาว่าโต้งกลับบ้านโต้งกลับบ้านได้แล้วพอเขาได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนนี้เหงื่อเขาเต็มตัวไปหมดรู้สึกแปลกๆทำไมข้างในมันถึงร้อนได้ขนาดนี้เขารีบปีนออกมาจากกองฟางกำลังจะออกไปข้างนอกพอข้ามกองฟางได้ก็เผลอไปเหยียบกับจานข้าวจานนึงอยู่ที่พื้นเป็นชามเหล็กเก่าๆที่มีข้าวอยู่ข้างในซึ่งข้าวก็แห้งไปหมดแล้วเขาพยายามมองไปรอบๆก็ไปเจอกับไม้สำหรับให้ควายไถนาวางอยู่โต้งถึงกับงงว่าทำไมตอนมาแอบเขาไม่เห็นของพวกนี้
พอเดินตรงไปที่ประตูกำลังจะออกไปข้างนอกปรากฏว่าประตูปิดโต้งจำได้ว่าตอนที่เขาเข้ามาเขาไม่ได้ปิดประตูเลยพยายามขยับประตูเพื่อให้ประตูเปิดแต่ขยับยังไงก็ขยับไม่ออกเหมือนกับประตูถูกกุญแจคล้องล็อกเอาไว้เพราะเขาได้ยินเสียงเหล็กอยู่ด้านนอกในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเหมือนเสียงคนเดินอยู่เต็มไปหมดโต้งรีบเขย่าประตูอีกครั้งเสียงดังจนเหมือนพวกชาวบ้านข้างนอกจะได้ยินพวกเขาคุยกันเสียงดังแล้วก็มีเสียงเท้าหลายคนวิ่งมาที่หน้าประตูก่อนจะทำการไขประตูแล้วก็เปิดออกมาเห็นโต้งพอโต้งได้เห็นบรรยากาศรอบๆเขาถึงกับตกใจกับสิ่งที่เห็นเพราะข้างนอกตอนนี้สว่างมากๆดูแล้วน่าจะราวๆ8 โมงกว่าแต่เขาจำได้ว่าตอนที่เขาเล่นซ่อนแอบกันอีกตาตอนนั้นมันเพิ่ง2 ทุ่มกว่าทำไมอยู่ๆถึงเช้าขึ้นมาได้ระหว่างที่ต้นกำลังยืนสับสนกับสิ่งที่เห็นทั้งย่าและพ่อก็รีบเข้ามาก่อนแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็มีชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่ารีบพาไปวัดเลยพาไปตอนนี้ต้นก็ยังงงแต่ก็เดินตามย่าไปจนถึงวัดนี้เป็นวัดในหมู่บ้านซึ่งเป็นวัดเล็กๆจะมีพระแค่5 รูปพอไปถึงก็มีหลวงตาท่านหนึ่งเดินลงบันไดมาหาแล้วบอกให้ต้นขึ้นไปบนศาลาจากนั้นแกก็เอาสายสิญจน์มาผูกที่ข้อมือทั้งสองข้างพร้อมกับเอาจีวรพระผืนหนึ่งมาคลุมที่หัวของโต้งจากนั้นแกก็เริ่มท่องคาถาอะไรสักอย่างแล้วก็เอาจีวรออกหลวงพ่อได้หันมาพูดกับคุณโต้งว่าคืนนี้นอนวัดกับหลวงพ่อนะค่อยกลับบ้านพรุ่งนี้ด้วยความที่เป็นเด็กเขาก็ทำตามที่หลวงพ่อบอกตอนนี้ภายในวัดค่อนข้างชุลมุนมีชาวบ้านหลายคนได้เข้ามาดูอาการของโต้งทั้งพ่อและย่าก็ไปนั่งคุยกับคนอื่นๆถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วโต้งก็หันไปเจอกับเด็กกลุ่มหนึ่งในวัดซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับที่ชวนเขาเล่นซ่อนแอบเมื่อคืนเด็กกลุ่มนั้นเข้ามาหาโต้งแล้วก็ถามโต้งว่ามึงไปไหนมาเขาตามหามึงกันทั่วหมู่บ้านโต้งก็เลยตอบไปว่าไม่ได้ไปไหนก็เล่นซ่อนแอบอยู่ตรงนี้ไงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมชาวบ้านมากันเต็มไปหมดเด็กคนหนึ่งเลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เล่นซ่อนแอบอยู่เมื่อคืนเด็กผู้หญิง2 คนหาเจอจนครบทุกคนแล้วเหลือแค่โต้งเป็นคนสุดท้ายแล้วตอนนั้นจากที่เสือควรจะสายไปสายมาเสือกลับอยู่นิ่งๆพวกเธอเลยไม่รู้จะไปหาที่ไหนต่อจนสุดท้ายคุยกันว่ากำลังจะเลิกเล่นและตะโกนให้คุณโต้งออกมายังไม่ทันที่พวกเธอจะพูดอะไรก็เห็นว่าโต้งเดินมาหาเองแต่สภาพโต้งตอนนั้นดูผิดปกติตอนที่โต้งเดินมาหาพวกเขาโต้งไอตลอดเวลาเพื่อนอีกคนเห็นก็เลยถามว่าไหวไหมกลับบ้านไหมเดี๋ยวไปส่งแล้วโต้งก็พูดมาว่าไปส่งที่บ้านหน่อยก่อนที่จะพากันเดินกลับบ้านระหว่างที่เดินไปด้วยโต้งก็ไอไปด้วยเหมือนอาการไอจะหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วโต้งก็เริ่มถุยน้ำลายเต็ม2 ข้างทางแล้วตอนที่พวกเขาเดินกลับพวกเขาผ่านหมาตัวไหนหมาตัวนั้นก็หอนลากยาวมาจนดูน่ากลัวมากๆเพื่อนเขาเลยรีบพาโต้งเดินไปให้ถึงบ้านให้ไวที่สุดแล้วจู่ๆโต้งก็ถามเพื่อนของเขาว่ากลัวผีไหมแล้วเพื่อนของเขาก็หันมาตอบว่าก็กลัวสิใครจะไม่กลัวผีก่อนที่จะรีบจูงมือโต้งแล้วก็วิ่งไปจนถึงบ้านเพราะเขาเองก็เริ่มกลัวตอนนี้โต้งได้แต่ยืนอยู่หน้าบ้านและเขาก็จ้องมองไปข้างในเพื่อนเขาก็งงทำไมโต้งถึงไม่เข้าบ้านไปสักทีเขาเลยตะโกนเรียกยายของโต้งจากข้างในบ้านย่านางย่านางย่าของโต้งจะมีชื่อว่าย่านางพอเรียกอยู่สักพักย่านางที่อยู่ข้างในบ้านก็ตะโกนตอบรับเขาบอกย่านางไปว่าผมพาโต้งมาส่งที่บ้านครับย่าก็บอกว่าเข้ามาในบ้านได้เลยโต้งที่ยืนอยู่หน้าบ้านก็เดินเข้าไปบ้านเองส่วนคนอื่นๆก็แยกย้ายกันกลับบ้านกันหลังจากนั้นย่าก็เล่าให้โต้งฟังว่าตอนที่โต้งเข้ามาในบ้านโต้งไม่ได้คุยอะไรกับย่าเขาเดินตรงไปในห้องครัวแล้วก็เปิดตู้เย็นออกมาด้านในตู้เย็นจะมีพวกอาหารอีสานทั้งลาบน้ำตกก้อยมีของแช่อยู่หลายจานซึ่งโดยปกติแล้วคุณโต้งจะไม่กินอะไรพวกนี้เพราะเป็นอาหารรสจัด
แต่รอบนั้นย่าบอกว่าคุณโต้งหยิบออกมาทั้ง3 จานแล้วก็กินคนเดียวจนหมดย่าเลยถามเขาไปว่าหิวเหรอแต่คุณโต้งก็ตอบนิ่งๆว่าหิวแล้วย่าก็ถามต่อไปอีกว่าพ่อไปไหนคุณโต้งก็ตอบมาว่าพ่ออยู่บ้านตะปุ่นพอได้ยินแบบนั้นย่าก็เลยไม่ได้สนใจอะไรจนคุณโต้งเดินขึ้นไปนอนบนห้องส่วนย่าก็เดินลงไปนอนที่แคร่ด้านล่างแล้วนอนบนหมอนสี่เหลี่ยมๆของคนแก่สมัยก่อนจนเวลาผ่านไปจนถึงตี 4ย่าลุกมาทำกับข้าวเพื่อจะไปรอตักบาตรเมื่อเตรียมของเสร็จย่าก็มายืนที่หน้าบ้านจนหลวงพ่อเดินมาบิณฑบาตระหว่างที่ย่ากำลังตักบาตรอยู่นั้นหลวงพ่อก็มองไปที่ชั้น 2ของบ้านแล้วก็หันมาถามย่าว่าใครอยู่ข้างบนบ้านย่าก็ตอบว่าหลานชายเพิ่งมาจากกรุงเทพจากนั้นหลวงพ่อก็ค่อยๆจ้องมองไปที่ชั้น 2อีกสักพักก่อนที่แกจะหันมาพูดกับย่าว่าไม่ใช่หลานเองแล้วเนี่ยมันยืนแลบลิ้นปลิ้นตาอยู่ข้างบนบ้านรีบไปดูนะแล้วพามาหาหลวงพ่อที่วัดด้วยก่อนที่หลวงพ่อจะเดินออกไปพอย่าได้ยินแบบนั้นก็เริ่มใจไม่ดีแกรีบวิ่งขึ้นไปที่ชั้น 2ปรากฏว่าไม่เจอใครอยู่ข้างบนแกพยายามเดินหาโต้งรอบๆบ้านแต่หายังไงก็หาไม่เจอย่าเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆเลยเดินไปตามพ่อที่บ้านตะปุ่นแล้วก็เจอว่าพ่อกับเพื่อนคนอื่นๆยังนอนหลับอยู่เพราะความเมาซึ่งตอนนั้นก็เพิ่งจะตี 5:30ย่ารีบปลุกพ่อทันทีก่อนที่พ่อจะตื่นขึ้นมางัวเงียย่ารีบถามว่าหลานไปไหนหลานไปไหนพอพ่อได้สติก็รีบลุกขึ้นมาพ่อนั่งคิดอยู่สักพักแล้วก็ตอบมาว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกไปไหนเลยรีบตามหากันทั่วทั้งหมู่บ้านตอนนั้นทั้งย่าและพ่อก็ได้ไปเรียกชาวบ้านคนอื่นๆให้มาหาด้วยแต่หายังไงก็หาไม่เจอจนสุดท้ายย่าตัดสินใจไปขอธูปคนข้างบ้านแล้วก็บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หาโต้งให้เจอและในตอนนั้นเองก็ได้ยินเสียงเขย่าประตูยุ้งข้าวย่ารีบบอกให้คนไปหากุญแจมาเปิดประตูทันทีก่อนที่จะเป็นเหตุการณ์เหมือนที่เขาเจอและที่แปลกไปกว่านั้นก็คือย่าบอกว่ายุ้งข้าวหลังนี้ปิดตายไปนานแล้วประตูยุ้งถูกคล้องด้วยโซ่เหล็กและกุญแจพวงใหญ่ซึ่งย่ายังถามเลยว่าโต้งเข้าไปได้ยังไงแต่เรื่องทั้งหมดยังไม่จบแค่นั้นระหว่างที่อยู่ในวัดคุณโต้งได้ยินชาวบ้านพูดถึงชื่อคนคนหนึ่งชื่อว่าบักนัดชาวบ้านพูดว่าบักนัดมันจะเอาไอ้โต้งไปเป็นตัวตายตัวแทนแน่ๆพอเขาได้ยินแบบนั้นเลยเดินเข้าไปถามว่าบักนัดคือใครแล้วย่าก็บอกว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนช่วงนั้นทางอีสานจะมีโรคประหลาดอยู่เป็นโรคที่อยู่ๆคนก็ไหลตายกันซึ่งบักนัดก็เป็นหนึ่งในนั้นบักนัดเป็นลูกชายของตะปุ่นเขาจะเป็นคนขี้โรคมากๆมักจะมีอาการไอตลอดเวลาบักนัดมักจะชอบไปนอนเล่นในยุ้งหลังนี้บ่อยๆแล้วอยู่ๆบักนัดก็ไหลตายไปโดยไม่ทราบสาเหตุพอคุณโต้งได้ยินแบบนั้นก็เริ่มกลัวจนเวลาผ่านมาถึงในคืนนั้นที่เขาได้นอนกับหลวงพ่อช่วงนั้นเป็นช่วงกลางดึกคุณโต้งได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่รอบๆกุฏิแล้วก็ไออยู่แบบนั้นเขาเริ่มนึกไปถึงบักนัดทันทีตอนนี้คุณโต้งกลัวมากๆเลยพยายามปลุกหลวงพ่อขึ้นมาจากนั้นหลวงพ่อก็เดินขึ้นไปเปิดประตูแล้วก็พูดเสียงดังว่ามึงจะเอามันไปทำไมมันยังไม่ถึงเวลาถ้ามึงยังมาทำแบบนี้อีกจะเป็นบาปแล้วจะเป็นกรรมติดตัวมึงพอหลวงพ่อพูดจบเสียงนั้นก็หายไปจากนั้นคุณโต้งก็นอนหลับอยู่ที่วัดจนถึงเช้าพอวันรุ่งขึ้นพ่อคุณโต้งรีบพาคุณโต้งไปเก็บเสื้อผ้าก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเขาก็ไม่เคยกล้าเล่นซ่อนแอบอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณโต้งได้เจอมาเรื่องนี้เป็นเรื่องในอดีตเป็นเรื่องราวของคุณปู่ที่เล่าเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับน้องชายแกให้ฟังเพราะน้องชายแกได้ไปทำสัญญาอะไรบางอย่างกับวิญญาณจนทำให้คนในบ้านต้องตายไปถึง4 คนและสาเหตุการตายก็เหมือนกันทุกคนทำให้ปู่ของเขา
ต้องหาทางจบเรื่องนี้ให้ได้กับเรื่องที่มีชื่อว่าสัญญาปีศาจเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเป้เป็นเหตุการณ์ที่คุณปู่ของคุณเป้เล่าให้ฟังอีกทีย้อนกลับไปเมื่อ50 ปีก่อนช่วงนั้นปู่ของคุณเป้อายุประมาณ30 กว่าปู่มีอาชีพรับราชการตำรวจอยู่ที่กรุงเทพในทุกๆ3 เดือนปู่ก็มักจะกลับมาบ้านเกิดที่นครปฐมบ้างปู่จะมีพี่น้องทั้งหมด5 คนซึ่งแกจะเป็นคนที่3และแกจะมีน้องชายคนหนึ่งที่ยังอาศัยอยู่แถวนั้นน้องชายแกคนนี้ชื่อว่าตาเหลียวอายุห่างจากปู่แค่ไม่กี่ปีซึ่งตาเหลียวแกจะปลูกบ้านห่างออกจากบ้านปู่ไม่ถึง100 เมตรทำให้ทุกๆครั้งที่ปู่กลับบ้านก็มักจะซื้อเหล้าไปนั่งกินกับตาเหลียวทุกครั้งตาเหลียวจะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งชื่อจอมเวลาปู่มาหาตาเหลียวก็มักจะชวนตาจอมมานั่งตั้งวงกินด้วยกันตาเหลียวเป็นลูกชายที่ค่อนข้างเกเรที่สุดในบ้านไม่ค่อยทำการทำงานแต่ก็มีเมียและลูกชายอยู่3 คนที่บ้านตาเหลียวจะมีพ่อตากับแม่ยายอาศัยอยู่ด้วยกันจนมีอยู่วันหนึ่งวันที่ปู่ได้กลับบ้านปู่ก็ซื้อเหล้าแล้วก็เดินไปที่บ้านตาเหลียวตามปกติพอไปเจอหน้าตาเหลียวแกก็ยิ้มให้ปู่แล้วแกก็พูดว่ารอบนี้เดี๋ยวแกจะขอเลี้ยงเหล้าเองปู่ก็คิดในใจว่าไปได้งานทำที่ไหนมาทำไมอยู่ๆถึงมีเงินเพราะปกติมาทีไรปู่ก็มักจะเลี้ยงทุกครั้งระหว่างที่นั่งดื่มกันไปได้สักพักใหญ่ปู่ก็ถามตาเหลียวไปตรงๆเลยว่าไปทำอะไรกันมาทำไมรอบนี้ถึงมาเลี้ยงพี่ได้ตาเหลียวค่อยๆหันมากระซิบแล้วก็บอกว่าถ้าผมบอกพี่ไปพี่อย่าโกรธพวกผมนะช่วงนี้พวกผมได้ไปขุดสมบัติมาปู่ก็หันมาถามด้วยความสงสัยว่าสมบัติอะไรก่อนที่ตาจอมเพื่อนในวงจะพูดว่าช่วงนี้แกกับตาเหลียวจะชอบไปหาสมบัติตามพวกกรุเก่าๆหรือตามพวกวัดร้างในจังหวัดพิจิตรเพื่อไปหาของเก่ามาขายกันพอปู่ได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกไม่ดีเลยต่อว่าทั้ง2 คนไปพร้อมกับห้ามไม่ให้ทำอีกบอกว่ามันไม่ดีซึ่งตอนนั้นตาเหลียวกับตาจอมก็ได้รับปากปู่ไปว่าจะไม่ทำอีกหลังจากวันนั้นปู่ก็ได้เดินทางกลับมาทำงานต่อที่กรุงเทพและเวลาก็ผ่านไป2 เดือนปู่ได้เดินทางกลับมาที่บ้านอีกครั้งแต่รอบนี้ตาเหลียวกับเปลี่ยนไปตอนปู่เดินไปที่บ้านตาเหลียวก็เห็นว่าบ้านตาเหลียวได้ตั้งสำนักร่างทรงไปแล้วและคนที่เป็นร่างทรงก็คือตาเหลียวเองด้วยความสงสัยปู่เลยถามคนที่บ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ได้เรื่องมาว่าตาเหลียวได้ตั้งสำนักร่างทรงมาสักพักใหญ่แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีๆถึงมาตั้งเหมือนกันแต่ทุกครั้งที่มีคนมาขอความช่วยเหลือหรือมาถามอะไรแกก็มักจะตอบถูกหมดแล้วหลายๆอย่างที่แกพูดก็ค่อนข้างแม่นมากๆทำให้คนเริ่มศรัทธาและมาหาเยอะขึ้นปู่อยากเห็นด้วยตาตัวเองเลยเดินขึ้นไปบนบ้านตาเหลียวลักษณะบ้านแกจะเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงมีบันไดขึ้นมาบนบ้านและหน้าบ้านก็จะมีประตูไม้ใหญ่ๆ2 บานปู่เห็นว่ามีชาวบ้านนั่งอยู่ที่ชานบ้านเยอะมากๆแกค่อยๆเดินขึ้นบันไดจนไปถึงหน้าประตูแกมองเข้าไปก็เห็นว่ามีโต๊ะหมู่บูชาเต็มไปหมดแกพยายามจะเบียดเข้าไปนั่งด้านหน้าจนเห็นตาเหลียวกำลังนั่งคุยกับชาวบ้านคนหนึ่งอยู่ลักษณะการแต่งตัวของตาเหลียวตอนนี้ค่อนข้างแปลกมากๆแกสวมชุดไทยคล้ายกับชุดนางรำพร้อมกับนั่งพับเพียบเคี้ยวหมากหันหน้าไปพูดกับชาวบ้านคนนั้นปู่บอกว่าน้ำเสียงที่ตาเหลียวพูดมาก็เป็นน้ำเสียงปกติแต่จะมีความเล็กๆแหลมๆขึ้นมาหน่อยปู่ค่อยๆมองไปรอบๆก็ไปสะดุดกับรูปปั้นรูปหนึ่งเป็นรูปปั้นผู้หญิงลักษณะสูงเท่าตัวคนสวมชุดไทยมีสร้อยคอและเครื่องประดับเต็มไปหมดที่ด้านหน้ารูปปั้นก็จะมีเครื่องเส้นไหว้ที่ชาวบ้านเอามาถวายปู่หันกลับไปมองหน้าตาเหลียวแล้วก็คิดในใจว่าพวกนี้มันกำลังเล่นพิเรนอะไรกันอยู่แต่แกก็นั่งดูตาเหลียวไปเรื่อยๆจนคนเริ่มกลับบ้านไปมากพอสมควรในตอนนั้นเองตาเหลียวก็หันมาหาปู่พร้อมกับชี้หน้าตาเหลียวแกพูดว่ามึงน่ะเงินที่ลูกน้องมึงยืมไปเดี๋ยวมึงจะได้คืนแล้วนะมันกำลังจะขายที่ได้แล้ว
พอปู่ได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับสะดุ้งเพราะเรื่องนี้แกไม่เคยบอกใครให้รู้แม้แต่เมียแกเองแกก็ไม่เคยบอกเพราะกลัวว่าเมียจะด่าที่ให้เงินลูกน้องยืมไปปู่ได้แต่ประหลาดใจกับสิ่งที่ตาเหลียวพูดออกมาก่อนที่ตาเหลียวจะหันไปคุยกับชาวบ้านคนอื่นๆต่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆจนถึงช่วงเย็นชาวบ้านเริ่มทยอยกลับจนเกือบหมดและดูลักษณะท่าทางตาเหลียวตอนนี้ก็ดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติแล้วตาเหลียวได้ลุกขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดินมาที่หน้าบ้านเห็นว่าปู่นั่งรออยู่เลยเดินเข้ามาหาจากนั้นทั้งสองคนก็นั่งคุยกันตามปกติตามภาษาพี่น้องกันด้วยความสงสัยปู่เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆถึงมาเป็นร่างทรงได้ตาเหลียวแกก็เล่าให้ฟังว่ามีเจ้าแม่คนหนึ่งมาเข้าฝันชื่อว่าเจ้าแม่พิกุลทองบอกว่าดวงชะตาเจ้าแม่กับตาเหลียวต้องกันอยากมาช่วยให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะเจ้าแม่แกก็สงสารปู่ก็ทำสีหน้างงๆว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆเหรอแต่ปู่ก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสองคนนั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อยจนวันถัดมาปู่ก็ได้เดินทางกลับมาทำงานที่กรุงเทพเหมือนเดิมแล้วเวลาก็ผ่านไปจนถึง4 เดือนด้วยความที่ปู่มีงานค่อนข้างเยอะเลยไม่ค่อยได้กลับบ้านแล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็มีโทรเลขส่งมาหาคุณปู่บอกว่าลูกตาเหลียวเสียปู่พยายามเรียบเคลียร์งานให้เสร็จภายในวันนั้นแล้วก็เดินทางกลับไปร่วมงานศพซึ่งสาเหตุการตายก็คือหัวใจวายเฉียบพลันหลังจากจบงานศพปู่ก็กลับมาทำงานต่อที่กรุงเทพแต่พอกลับมาทำได้ไม่ถึง2 เดือนก็มีโทรเลขเข้ามาอีกครั้งรอบนี้เป็นพ่อตาของตาเหลียวที่เสียไปปู่ก็ได้กลับไปร่วมงานศพอีกครั้งและสาเหตุการตายของพ่อตาเหลียวก็คือหัวใจวายเหมือนกันแต่ตอนนั้นปู่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรน่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญจนปู่กลับมาทำงานได้อีกไม่ถึง6 เดือนก็มีโทรเลขส่งมาว่าแม่ยายของตาเหลียวเสียและสาเหตุการตายก็คือหัวใจวายเฉียบพลันตอนนี้ปู่เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆแต่แกก็ไม่อยากจะถามตาเหลียวมากพยายามจะคิดในแง่ดีว่าคงเป็นแค่เรื่องบังเอิญจนถึงรอบสุดท้ายหลังจากที่ปู่กลับมาทำงานได้ไม่ถึง4 เดือนก็มีโทรเลขแจ้งมาอีกครั้งว่าลูกสาวคนกลางของตาเหลียวเสียและก็เหมือนเดิมสาเหตุการตายก็คือหัวใจวายพอปู่กลับไปร่วมงานศพรอบนี้แกพยายามจะหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านตาเหลียวกันแน่ปู่นึกไปถึงตาจอมที่เป็นเพื่อนสนิทของตาเหลียวตั้งใจว่าจะเดินเข้าไปถามแต่รอบนี้กลับหาตาจอมไม่เจอทั้งที่ปกติตาเหลียวกับตาจอมจะตัวติดกันมากๆไปไหนมาไหนก็มักจะไปด้วยกันตลอดปู่เลยเข้าไปหาเมียของตาเหลียวเพื่อที่จะเข้าไปถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามีอะไรแปลกๆหรือเปล่าทำไมเวลาแค่2 ปีถึงได้มีคนในครอบครัวตายไปถึง4 คนและสาเหตุการตายก็ยังจะเป็นหัวใจวายอีกเมียตาเหลียวได้มานั่งระบายกับปู่ว่าตั้งแต่ตาเหลียวเริ่มตั้งตำหนักร่างทรงได้แค่เดือนแรกตาเหลียวก็เริ่มมีอาการแปลกๆเริ่มจากไล่ลูกไล่เมียออกจากห้องนอนให้ไปนอนห้องอื่นแกจะนอนในห้องแค่คนเดียวซึ่งในทุกๆคืนเมียแกจะได้ยินตาเหลียวพูดกับใครบางคนในห้องนั้นทั้งที่แกก็นอนอยู่แค่คนเดียวแล้วฐานะที่บ้านตอนนี้ก็ดีขึ้นมากจริงๆมีเงินจากการเปิดสำนักมากขึ้นเรื่อยๆแต่ปัญหาทะเลาะกันในครอบครัวกลับค่อยๆหนักขึ้นเหมือนกันครอบครัวของตาเหลียวกับเมียไม่เคยมีความสุขเลยแล้วเมียตาเหลียวก็ยังพูดอีกว่าถ้าเสร็จงานศพครั้งนี้ก็ตั้งใจจะพาลูกที่เหลืออีก1 คนหนีออกจากบ้านหลังนี้ไปอยู่ที่อื่นปู่เริ่มมานั่งคิดแล้วว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้เลยเข้าไปหาตาเหลียวในคืนวันนั้นช่วงที่ตำหนักปิดไปแล้วปู่พูดกับตาเหลียวไปตรงๆเลยว่าเลิกทำเถอะพวกร่างทรงอะไรพวกนี้ทำแล้วมีเงินมีทองเข้ามาที่บ้านก็จริงแต่ครอบครัวมีแต่เรื่องแตกแยกพ่อตาแม่ยายก็มาตายลูก2 คนก็ต้องมาตายอย่าไปทำต่อเลยพอปู่พูดจบตาเหลียวก็เริ่มโมโหแล้วก็ตะโกนด่าปู่เสียงดังแกหาว่าปู่อิจฉาที่แกมีฐานะที่ดีขึ้นหาเงินหาทองได้มากกว่าแต่ปู่ก็พยายามจะคุยกับแกดีๆด้วยเหตุผลไม่อยากจะมาทะเลาะกันปู่ยังคงคาใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดวันถัดมาเลยตัดสินใจไปที่วัดหนึ่งในวัดจะมีหลวงพ่อที่เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังซึ่งปู่ค่อนข้างนับถือมาก
ปู่ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้หลวงพ่อฟังแต่หลวงพ่อก็ตอบกลับมาแค่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่กิจของสงฆ์แกไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้พอได้ยินแบบนั้นปู่ก็รีบเดินทางกลับมาที่กรุงเทพแล้วก็ทำงานไปตามปกติแต่ด้วยความที่เป็นห่วงน้องปู่เลยเดินทางไปที่แม่กลองเพื่อไปหาหมอผีชื่อดังคนหนึ่งปู่พยายามเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังอีกครั้งพอเล่าจบหมอผีคนนั้นก็บอกว่าพาไปดูที่ตำหนักร่างทรงหน่อยอยากรู้ว่าวิญญาณที่มาทรงเป็นใครปู่เลยได้ทำการหาวันพาหมอผีคนนั้นไปที่บ้านของตาเหลียวจนได้วันว่างที่ตรงกันปู่ได้ขับรถไปรับหมอผีแล้วก็ตรงไปที่บ้านของปู่ซึ่งกว่าจะไปถึงที่บ้านก็เป็นเวลาช่วงเย็นจนเกือบจะมืดปู่พาหมอผีเดินตรงไปที่บ้านของตาเหลียวระหว่างนั้นปู่ก็เห็นไกลๆว่าตาเหลียวได้มานั่งรอที่บันไดทางขึ้นบ้านอยู่แล้วเหมือนกับรู้ว่าปู่กำลังจะเดินมาหาตาเหลียวได้ตะโกนทักปู่ไกลๆเลยว่าอ้าวพี่มาทำอะไรกันปู่ก็ตอบกลับไปว่าพาเพื่อนมาเดินเล่นหลังจากที่ปู่พูดจบปู่ก็สังเกตไปที่ด้านหลังของตาเหลียวเห็นเป็นเงาสีดำๆร่างใหญ่ๆกำลังยืนประกบแกอยู่แล้วยิ่งปู่เดินเข้าไปใกล้ตาเหลียวมากขึ้นเงาดำๆนั้นก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆจนเห็นเป็นรูปร่างของผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดไทยมีสร้อยคอและสร้อยข้อมือเต็มตัวไปหมดและสิ่งที่แปลกไปกว่านั้นคือในตาของผู้หญิงคนนั้นดูแดงก่ำกำลังจ้องมองมาที่ปู่ตอนนั้นปู่ตกใจมากๆแค่ถึงกับหยุดเดินทำอะไรไม่ถูกก่อนที่หมอผีที่อยู่ข้างๆจะรีบสะกิดแขนของปู่พร้อมกับพูดว่าผู้กองเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่าปู่เริ่มตั้งสติได้ก็พาหมอผีเดินกลับไปตั้งหลักที่บ้านหมอผีคุยกับปู่ตรงๆไปเลยว่าผู้กองงานนี้ผมขอไม่รับนะปู่เลยถามไปว่าทำไมหมอผีเล่าให้ฟังว่าตอนที่เดินไปบ้านตาเหลียวแกเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดไทยอยู่ที่ด้านหลังตอนแรกคิดว่าวิญญาณที่มาใส่ร่างตาเหลียวอยู่จะเป็นวิญญาณสัมภเวสีทั่วไปแต่ที่แกเห็นมันคล้ายกับกึ่งผีกึ่งเทพมันมีฤทธิ์มากกว่าวิญญาณปกติมากๆจากนั้นปู่ก็ได้พาหมอผีไปส่งที่บ้านยิ่งหมอผีพูดแบบนี้ปู่ก็ยิ่งเป็นห่วงน้องชายแกมากขึ้นเลยตัดสินใจกลับไปที่วัดเพื่อไปหาหลวงพ่ออีกครั้งแต่พอไปถึงยังไม่ทันจะพูดอะไรหลวงพ่อก็พูดแทรกมาก่อนเลยว่าปล่อยเขาไปได้ไหมโยมระหว่างที่หลวงพ่อพูดสายตาหลวงพ่อกลับมองข้ามปู่ไปด้านหลังด้วยความสงสัยปู่ก็รีบหันกลับไปมองดูแต่ก็เห็นแต่ความว่างเปล่าปู่หันมาถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อคุยกับใครท่านก็บอกว่าโยมขึ้นกุฏิอาตมาก่อนแล้วกันก่อนที่ปู่จะเดินตามหลังหลวงพ่อขึ้นกุฏิไปหลวงพ่อบอกว่ามีคนตามโยมมานะพร้อมกับบอกรูปร่างลักษณะวิญญาณที่ตามมาซึ่งทั้งการแต่งตัวแล้วก็รูปร่างก็ค่อนข้างตรงกับสิ่งที่ปู่เห็นตอนที่อยู่บ้านตาเหลียวมากๆหลวงพ่อบอกว่าเขาไม่พอใจที่โยมจะเอาใครไปไล่ไปทำร้ายเขาช่วงนี้โยมก็ระวังตัวหน่อยกันแล้วกันอาตมาใช้จิตคุยกับเขาแล้วแต่เขาก็ไม่ยอมหลวงพ่อได้ล้วงเข้าไปในย่ามแล้วก็หยิบบางอย่างออกมาเห็นเป็นตะกรุดอันนึงแกยื่นให้กับปู่พร้อมกับพูดว่าให้เก็บตะกรุดนี้ไว้ติดตัวตลอดเวลาอย่าให้ห่างจากตัวเด็ดขาดจากนั้นปู่ก็กลับไปทำงานตามปกติเวลาผ่านไปไม่ถึง2 อาทิตย์วันหนึ่งระหว่างที่ปู่กำลังขับรถออกไปทำงานทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นปกติแต่แล้วอยู่ๆก็มีรถเก่งคันหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหักพวงมาลัยมาตัดหน้ารถของปู่ทำให้รถปู่ชนเข้าอย่างแรงจนปู่สลบไปปู่ฟื้นขึ้นมาอีกทีที่โรงพยาบาลตอนนี้แขนแกหักไป1 ข้างแต่ไม่ได้บาดเจ็บจุดอื่นอะไรมากนักปู่พยายามนั่งนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคิดไปถึงสิ่งที่หลวงพ่อพูดอุบัติเหตุที่แกเจอน่าจะเป็นเพราะวิญญาณผู้หญิงตนนั้นแน่ๆปู่ได้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ1 อาทิตย์ก็ออกมาจากโรงพยาบาลพยายามคิดว่าจะทำยังไงดีเป็นห่วงน้องก็เป็นห่วงแล้วปู่ก็คิดอะไรได้บางอย่างเพื่อนสนิทตาเหลียวที่ชื่อตาจอมน่าจะรู้อะไรบ้างแน่ๆปู่เลยให้ลูกน้องไปตามตัวตาจอมว่าตอนนี้ตาจอมอยู่ไหนจนสุดท้ายลูกน้องก็ไปเจอตัวปู่ถามตาจอมว่าทำไมอยู่ดีๆไอ้เหลียวถึงมาเป็นร่างทรงได้เอ็งรู้อะไรบ้างบอกข้ามาให้หมด
แต่จอมก็ได้แต่อ้ำอึ้งเหมือนจะไม่กล้าบอกแต่ก็โดนปู่ซักจนยอมพูดออกมาว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งแกกับตาเหลียวได้ไปขุดของเก่าในวัดร้างที่จังหวัดพิจิตรและตอนนั้นเองก็ได้ไปเจอกับกล่องไม้ใบหนึ่งเลยเปิดออกมาดูปรากฏว่าในกล่องไม้มีผ้ายันสีแดงๆห่อกล่องอีกใบอยู่ข้างในตาเหลียวเลยแกะผ้ายันออกมาปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ข้างในคือกล่องผ้าอบสีทองที่ดูแล้วน่าจะมีราคาค่อนข้างสูงและสิ่งที่อยู่ในผ้าอบก็คือเศษกระดูกของคนตาเหลียวและตาจอนตั้งใจว่าจะเอาผ้าอบนี้ไปขายในวันถัดไปแต่ระหว่างนั้นกล่องที่ได้มาก็เอาไปเก็บไว้ที่บ้านตาเหลียวพอเช้าวันรุ่งขึ้นตาจอมเดินไปที่บ้านตาเหลียวตั้งใจจะไปร้านขายของเก่าด้วยกันแต่ตาเหลียวกลับบอกตาจอมว่าจะไม่ขายกล่องใบนี้แล้วพร้อมกับเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเจ้าของกระดูกมาเข้าฝันในฝันเห็นว่าเป็นผู้หญิงชุดไทยเธอพูดกับตาเหลียวว่าอยากมีชีวิตสุขสบายไหมอยากมีเงินมีทองใช้ไปตลอดหรือเปล่าถ้าต้องการเรามาทำสัญญากันโดยตาเหลียวต้องให้เธอแฝงร่างแล้วตาเหลียวก็ต้องเปิดสำนักพร้อมกับตั้งศาลให้คนมากราบไหว้บูชาตาจอมเล่าต่ออีกว่าหลังจากงานศพลูกสาวคนสุดท้ายของตาเหลียวตายทำไมผมถึงไม่กลับไปที่ตำหนักร่างทรงอีกเพราะในคืนวันที่ลูกสาวตาเหลียวจะเสียผมได้นอนอยู่ที่ตำหนักร่างทรงตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆผมยังนอนไม่หลับผมเห็นว่ามีร่างผู้หญิงชุดไทยเดินออกมาจากหุ่นเจ้าแม่แล้วก็ค่อยๆเดินไปที่มุ้งของลูกสาวตาเหลียววิญญาณผู้หญิงคนนั้นค่อยๆนั่งลงข้างๆลูกสาวตาเหลียวแล้วค่อยๆเอามือจับไปที่หน้าผากผมเห็นแบบนั้นผมก็กลัวมากๆเลยเอาผ้าห่มมาคลุมโปงแล้วก็หลับไปเช้าวันต่อมาลูกสาวตาเหลียวก็ตายตาจอมคิดว่าวิญญาณน่าจะต้องเอาไปอยู่ด้วยแน่ๆด้วยความที่แกก็กลัวจะโดนแบบนั้นเลยพยายามหลบไม่ไปที่บ้านของตาเหลียวอีกพอได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกเป็นห่วงน้องชายขึ้นมากไปอีกแกเลยเรียกลูกน้องมาทั้งหมด10 คนพากันไปหาหลวงพ่อที่วัดพร้อมกับยกมือไหว้หลวงพ่อปู่เล่าเหตุการณ์ที่ฟังมาจากตาจอมให้ฟังพร้อมกับขอให้หลวงพ่อช่วยสักครั้งดูแล้วไม่น่าจะใช่เรื่องธรรมดาแน่ๆแต่หลวงพ่อก็ดูอึดอัดไม่อยากเข้าไปยุ่งจนสุดท้ายท่านก็ใจอ่อนยอมช่วยแกบอกว่าคนกับผีมันก็เหมือนกันเวลาคนหิวมันก็กินสัมภเวสีมันหิวมันก็จะหลอกคนให้มาทำบุญคนทะเยอทะยานอยากเป็นใหญ่ผีบางตัวมีจิตมุ่งร้ายอยากเป็นเทพเลยอาศัยแฝงร่างคนมาหลอกช่วยเหลือคนอื่นเพื่อหวังบุญหวังของเส้นไหว้หวังศรัทธาวิญญาณต้องการพลังเพื่อจะทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นจากที่เป็นวิญญาณธรรมดาก็จะกลายเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่มาอาศัยสิงร่างตาเหลียวหลวงพ่อบอกว่าถ้าอยากจะช่วยตาเหลียวจริงๆก็ต้องหากระดูกของวิญญาณตนนั้นให้เจอแล้วก็เอามาให้หลวงพ่อแกจะทำพิธีบังสกุลให้จากนั้นก็จะเผากระดูกไว้ซะแต่หลังจากนั้นก็แล้วแต่เวรแต่กรรมหลวงพ่อจะช่วยได้เท่านี้ปู่เลยถามไปว่าถ้าจะไปเอากระดูกควรจะไปเอาช่วงไหนดีหลวงพ่อก็นั่งคิดสักพักท่านบอกว่าฤกษ์ที่ดีที่สุดก็คือบ่าย 3ไปจนถึงก่อนตะวันตกดินเพราะวิญญาณพวกนี้พลังมันจะอ่อนปู่เลยจัดเตรียมการกับลูกน้องในวันถัดไปเพื่อที่จะเข้าไปบุกบ้านตาเหลียวพอถึงวันก็เห็นว่าที่บ้านตาเหลียวมีชาวบ้านอยู่เต็มไปหมดส่วนตาเหลียวก็กำลังเข้าทรงอยู่ปู่ไม่รอช้ารีบสั่งให้ลูกน้องทั้งหมด5 คนไปจับตัวตาเหลียวมาก่อนตอนนั้นตาเหลียวก็ดิ้นสู้สุดแรงทั้งที่ตำรวจ5 คนช่วยกันจับยังเกือบสู้แรงของตาเหลียวไม่ไหวส่วนปู่กับลูกน้องที่เหลือก็พากันรื้อค้นบ้านตาเหลียวเพื่อที่จะหากระดูกระหว่างนั้นตาเหลียวก็ได้แต่ตะโกนด่าปู่ไปด้วยด่าลูกน้องไปด้วยชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นต่างพากันแตกตื่นแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกกันหมดปู่พยายามรื้อหาจนทั่วบ้านเป็นชั่วโมงแต่หายังไงก็หาไม่เจอคิดว่าน่าจะดูจนหมดแล้วระหว่างที่ปู่ยืนคิดว่าตาเหลียวจะเอากระดูกไปไว้ที่ไหนแกก็หันไปมองที่รูปปั้นตอนนั้นปู่รู้สึกโกรธมากๆเลยไปหาท่อนไม้ใหญ่ๆ1 ท่อนทุบไปที่รูปปั้นอย่างแรงแกทุบจนรูปปั้นแตกออกปรากฏว่าด้านในรูปปั้นมีผ้าอบอยู่ข้างในปู่รีบเปิดออกมาดูก็เจอกับกระดูกอยู่ข้างในจริงๆปู่ไม่รอช้ารีบสั่งให้ลูกน้องหาอะไรมามัดตัวตาเหลียวพร้อมกับอุ้มตาเหลียวขึ้นรถกระบะ
ระหว่างนั้นตาเหลียวก็ยังคงตะโกนด่าแต่ปู่ก็ไม่สนใจรีบขับรถตรงไปที่วัดทันทีพอไปถึงวัดปู่ก็เห็นว่าหลวงพ่อมายืนรออยู่หน้าวัดแล้วหลวงพ่อรีบทำพิธีบังสกุลให้แล้วก็เผากระดูกไปพร้อมกับพระอบกล่องนั้นไปเลยตอนนี้ตาเหลียวเริ่มสงบลงด้วยความที่แกน่าจะเหนื่อยเลยหลับไปจนตาเหลียวมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่หลวงพ่อราดน้ำมนต์ใส่หลวงพ่อพูดกับตาเหลียวไปว่าที่โยมเป็นแบบนี้เพราะจิตของโยมอยากได้อยากมีจนต้องเสียคนในครอบครัวไปแล้ววิญญาณผู้หญิงคนที่มาอยู่กับโยมเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่มีคาถาอาคมอยู่แล้วส่วนตัวพระอบก็ถูกยันสะกดไว้แต่โยมก็ไปแกะออกทำให้วิญญาณหลุดออกมาได้หลวงพ่อพูดจบก็ทำพิธีรดน้ำมนต์ให้ตาเหลียวจนเสร็จพิธีปู่ก็พาตาเหลียวกลับบ้านตอนนี้ตาเหลียวดูสู้ผอมผิดปกติทั้งที่เมื่อก่อนตอนนี้หน้าแกก็ดูเหมือนคนทั่วไปแต่เวลาผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงแกกลับผอมลงอย่างเห็นได้ชัดมากๆตาเหลียวไม่พูดไม่จากับใครปู่เลยพาแกเข้าไปนอนพักข้างในบ้านจนวันนั้นก็ผ่านไปเช้าวันรุ่งขึ้นปู่เข้าไปหาตาเหลียวที่บ้านแกถึงกับช็อกเพราะสิ่งที่ปู่เห็นคือตาเหลียวได้ผูกคอตายตั้งแต่เมื่อคืนซึ่งตัวปู่เองก็ยังหาสาเหตุไม่ได้จนถึงทุกวันนี้แกยังคงคิดว่าเป็นเพราะแกหรือเปล่าที่ทำให้น้องชายแกต้องฆ่าตัวตายถ้าเกิดวันนั้นแกไม่เข้าไปยุ่งเรื่องนี้น้องชายแกอาจจะยังอยู่หรือเปล่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ปู่เองก็ไม่มีวันลืมได้เลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณเป้ได้เล่าให้ฟังการหลุดไปยังบ้านผีสิงในขณะที่เขากำลังเดินเท้าเพื่อจะกลับบ้านไปยังบ้านของตัวเองหลังจากที่ได้เดินไปดูหนังกลางแปลงในหมู่บ้านข้างๆก่อนจะต้องรีบหนีกลับมาเพราะว่าโดนหมู่บ้านข้างๆตามมาทำร้ายและคนที่ช่วยให้เขาหนีจากกลุ่มวัยรุ่นได้ก็เป็นดวงวิญญาณแถวนั้นกับเรื่องที่มีชื่อว่าบ้านเหนือบ้านใต้เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณบุ้งเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ25 ปีก่อนช่วงที่คุณบุ้งเรียนอยู่ที่ปราจีนในสมัยนั้นพื้นที่จะยังไม่เจริญมากนักทำให้สิ่งบันเทิงของคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่จะเป็นพวกหนังกลางแปลงเมื่อมีการตั้งหนังกลางแปลงแต่ละทีก็จะมีคนตามหมู่บ้านอื่นๆหอบผ้าหอบเสื่อแล้วก็เดินทางกันมาดูเป็นจำนวนมากตอนนั้นคุณบุ้งอาศัยอยู่บ้านปู่กับย่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆในละแวกนั้นซึ่งตัวคุณบุ้งเองกำลังเรียนอยู่ชั้นม.1 ในหมู่บ้านของเขาจะมีเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันแค่ไม่กี่คนหนึ่งในนั้นคือโอมเพื่อนสนิทของเขาที่มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดมีอยู่วันหนึ่งทางหมู่บ้านข้างๆจะมีหนังกลางแปลงมาฉายซึ่งคุณบุ้งก็อยากไปดูมากเลยชวนโอมไปดูด้วยกันระหว่างที่เขาเดินทางไปก็จะมีคนหนุ่มคนแก่ถือเสื่ออยู่เต็มถนนไปหมดเป็นเรื่องปกติของช่วงแรกๆก่อนที่หนังจะฉายทำให้ตอนที่พวกเขาเดินทางไปจะค่อนข้างคลึกครื้นแต่พอหนังเริ่มฉายไปได้สักพักก็เริ่มมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นเขาได้ยินคนที่นั่งข้างๆพูดกันว่าวัยรุ่นในหมู่บ้านนี้มักจะมีเหตุการณ์ทะเลาะกับหมู่บ้านข้างๆบ่อยครั้งซึ่งในวันนั้นเองก็มีหมู่บ้านข้างๆมากันหลายคนเหมือนพวกวัยรุ่นกำลังรวมตัวกันเพื่อที่จะดักทำร้ายคู่อริที่ไม่ใช่หมู่บ้านของตัวเองคุณบุ้งและเพื่อนก็เริ่มกลัวเขาพยายามมองไปรอบๆตอนนี้คนก็เริ่มน้อยลงแล้วเนื่องจากหนังบางเรื่องก็ไม่ค่อยสนุกแล้วก็เริ่มดึกทำให้คนบางกลุ่มพากันเดินทางกันกลับบ้านไปก่อนคุณบุ้งพยายามมองหาคนที่รู้จักเพื่อจะชวนเดินทางกลับบ้านไปด้วยกันเผื่อจะมีอะไรแต่ถ้ารอก็กลัวจะยิ่งดึกแล้วก็จะยิ่งอันตรายเลยหันไปพูดกับโอมว่าโอมกูว่าเรากลับกันดีกว่าดูท่าทางจะไม่ดีแล้วเพราะตัวคุณบุ้งเองก็ไม่รู้ว่าจะโดนมาหาเรื่องตอนไหนและเขาเองก็เป็นคนนอกไม่รู้ว่าใครเป็นใครทั้งสองคนเลยได้รีบเดินออกจากจุดที่เขาฉายหนังพอเดินไปได้สักพักก็ไปเจอกับศาลาหนึ่งอยู่ใกล้ๆตรงนั้นจะมีผู้ชายวัยกลางคนนั่งดูดบุหรี่อยู่คุณบุ้งกำลังจะเดินผ่านผู้ชายคนนั้นไปแต่เขาก็ได้ยินเสียงคนเดินตามหลังมาหลายคน
พร้อมกับเสียงพูดว่ามันมาแล้วเว้ยพวกเรามึงโดนแน่พอได้ยินแบบนั้นคุณบุ้งก็ถึงกับสติแตกทำอะไรไม่ถูกในใจเขาก็กลัวว่าจะโดนทำร้ายมากๆเลยเดินตรงไปหาผู้ชายที่ยืนสูบบุหรี่หวังจะให้เขาช่วยแต่พอเดินไปใกล้ๆผู้ชายคนนั้นกลับลุกขึ้นเขาหยิบเคียวเกี่ยวข้าวที่อยู่ข้างๆตัวขึ้นมาชี้หน้าคุณบุ้งพร้อมกับพูดว่าพวกมึงใช่ไหมเขาได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งตกใจไปใหญ่รีบวิ่งหลบมาอีกฝั่งชายคนนั้นน่าจะเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันกับคนที่อยู่ข้างหลังคุณบุ้งเห็นท่าทางไม่ดีก็เลยชวนโอมวิ่งย้อนมาอีกเส้นทางหนึ่งที่เป็นเส้นทางเลียบคลองเพราะถ้าจะกลับไปหมู่บ้านของพวกเขาจะต้องข้ามคลองเส้นนี้ไปซึ่งจุดข้ามคลองที่เขาจะไปก่อนหน้านี้น่าจะมีคนในหมู่บ้านนั้นดักอยู่เลยตั้งใจจะอ้อมไปอีกที่ซึ่งไกลกว่าแต่เขาก็จำได้ว่ามีเส้นทางให้ข้ามคลองไปได้ระหว่างที่เดินก็ยังคงได้ยินเสียงวัยรุ่นตะโกนอยู่ไกลจนมาถึงทางโค้งเขารู้สึกได้ว่าเสียงเท้าคนเดินเริ่มใกล้เข้ามาขึ้นเรื่อยๆคุณบุ้งตัดสินใจพาโอมไปหลบอยู่ตรงริมคันนาข้างๆคลองก่อนเขามองไปก็เห็นว่ามีวัยรุ่นเดินตามพวกเขาอยู่ไกลๆหลายคนพร้อมกับเสียงคนพูดตลอดทางเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่ทั้งคุณบุ้งและโอมต่างก็กลัวกันมากเขากลัวว่าจะมีเรื่องกลัวว่าจะมาตายในที่แบบนี้ในตอนนั้นเองเขาหันไปด้านหลังก็เห็นเป็นบ้านไม้หลังหนึ่งยกใต้ถุนสูงมีไฟตะเกียงถูกเปิดอยู่ทั้งคุณบุ้งและโอมก็รีบวิ่งเข้าไปใต้ถุนบ้านเพื่อไปหลบด้านหลังเสาเสียงเท้าก็เริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆและในตอนที่เขากำลังกลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายอยู่นั่นเองก็มีเสียงคนแก่ไอขึ้นมาเสียงดังจากด้านบนบ้านทั้งสองคนรีบหันไปมองแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นกลัวว่าจะโดนทำร้ายไม่ได้นึกถึงเรื่องผีหรือเรื่องวิญญาณแล้วสักพักก็มีเสียงคนตะโกนดังขึ้นจากด้านบนว่ามาทำอะไรตอนนั้นคุณบุ้งยังไม่เห็นตัวคนพูดแต่ก็ตอบกลับไปว่าผมมีเรื่องครับมีคนจะมาทำร้ายผมเขาพูดไปด้วยเสียงสั่นไปด้วยสักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งชะโงกหัวออกมามองพวกเขาแล้วก็บอกว่าพวกเองขึ้นมาข้างบนก่อนคุณบุ้งรีบขึ้นไปหลบทันทีก่อนที่ชายคนนั้นจะถามย้ำอีกว่ามาทำอะไรแถวนี้แต่ระหว่างที่เขาถามเขาก็หันหลังให้คุณบุ้งเหมือนกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่คุณบุ้งก็ตอบกลับไปว่าผมมาดูหนังกลางแปลงครับแล้วก็ไปเจอคนในหมู่บ้านเดินตามมาหาเรื่องผมไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยพร้อมก็บอกว่าเขาเป็นลูกใครอยู่หมู่บ้านไหนเวลาตอนนั้นก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าพอคุณบุ้งเล่าจบอยู่ๆผู้ชายคนนั้นก็หันหน้ากลับมาแล้วก็ถือตะเกียงเดินลงไปด้านล่างด้วยความที่พวกเขากลัวตอนนี้ทั้งคุณบุ้งและโอมต่างก็ระแวงกันมากๆเขาไม่ไว้ใจผู้ชายคนนี้เหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้จะออกไปตามพวกวัยรุ่นให้มาหาเขาหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ลุงที่ดูดบุหรี่ก็จะมาทำร้ายเขานั่งคิดอยู่ตรงนั้นสักพักไม่รู้จะทำยังไงดีตอนนี้รอบๆก็ค่อนข้างมืดไม่มีแม้แต่แสงเทียนให้มองเห็นคุณบุ้งพยายามขยับตัวไปนั่งชิดกับโอมที่สุดเพื่อให้ตัวเองรู้สึกสบายใจแล้วในตอนนั้นเองก็มีเสียงไอดังขึ้นอีกครั้งพวกเขาถึงกับสะดุ้งก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะเดินกลับมาพร้อมกับตะเกียงคุณบุ้งมองไปรอบๆก็เห็นว่าบ้านหลังนี้มีอยู่2 ห้องใหญ่ๆเป็นห้องประตูไม้ทั้งหมดจากนั้นก็มีเสียงไอดังมาจากห้องหนึ่งข้างในนี้ผู้ชายคนนั้นบอกเขาว่าให้รออยู่ข้างบนนี้ก่อนแล้วเขาก็ลงไปอีกรอบตอนนี้ทุกอย่างดูเงียบไปหมดไม่มีแม้แต่เสียงแมลงจากด้านนอกเขายังคงกลัวไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นออกไปทำอะไรยังคงกลัวว่าจะโดนทำร้ายแล้วในตอนนั้นเองเสียงคนแก่ในห้องก็เริ่มดังไอถี่ขึ้นเรื่อยๆเสียงไอเริ่มดังขึ้นก่อนจะมีเสียงเปิดประตูไม้ดังขึ้นมาในความมืดทั้ง2 คนหันไปมองก็เห็นว่าห้องหนึ่งถูกเปิดอยู่พร้อมกับมีใบหน้ายายแก่ๆแนบอยู่กับประตูที่ถูกแง้มยายคนนี้ดูนิ่งและก็น่ากลัวมากๆแกมองหน้าพวกเขาทั้ง2 คนอยู่แบบนั้นคุณบุ้งเองก็ไม่กล้าสบตาพยายามขยับหนีเพื่อหลบสายตาจากยายก่อนที่ยายจะกลับเข้าไปในห้อง
แต่ลักษณะตอนยายกลับไปข้างในเหมือนยายสไลด์ตัวเข้าไปข้างในห้องช้าๆในขณะที่สายตายังจ้องมองพวกเขาอยู่แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงยายดังขึ้นมาอีกรอบนี้เขาได้ยินมาจากข้างบนบ้านคุณบุ้งหันไปมองตามเสียงปรากฏว่าเสียงมาจากด้านบนห้องที่ตัวห้องจะทำจากไม้ทั้งหมดในบ้านของคนสมัยก่อนตรงด้านบนบ้านจะไม่มีฝ้าทำให้มีช่องว่างระหว่างหลังคากับห้องอยู่เขาเห็นว่ายายกำลังชะโงกหัวจากข้างบนแล้วก็ก้มมองลงมาหาพวกเขาพร้อมกับไออยู่แบบนั้นคุณบุ้งบอกว่าความสูงจากพื้นจนไปถึงเพดานที่ยายมองมาน่าจะ2 เมตรกว่าซึ่งถ้ายายจะทำแบบนั้นได้ยายต้องสูงมากกว่านั้นหรือไม่ก็ต้องยืนเหยียบกับอะไรสักอย่างแล้วในตอนนั้นเองก็มีเสียงดังมาจากข้างล่างเป็นเสียงของผู้ชายคนนั้นพูดขึ้นมาว่าแม่พอสิ้นเสียงนั้นยายก็ค่อยๆเลื่อนหน้าลงไปในห้องเหมือนเดิมแล้วผู้ชายคนนั้นก็เดินขึ้นมาบนบ้านเขาหันมาพูดกับคุณบุ้งว่าพวกเองตามข้ามาเดี๋ยวจะไปส่งคุณบุ้งบอกว่าเขารู้สึกไม่ไว้ใจผู้ชายคนนี้เลยแต่ก็ไม่มีทางเลือกแล้วผู้ชายคนนี้ถือตะเกียงนำหน้าพวกเขาไปคุณบุ้งพยายามยืนให้ห่างเขาที่สุดแสงไฟตะเกียงก็ค่อนข้างเบามากๆแต่ก็ยังพอให้มองเห็นเส้นทางแล้วอยู่ๆผู้ชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่าพวกเองอยู่บ้านนี้ใช่ไหมบ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคุณบุ้งก็ตอบว่าใช่ครับและเขาก็บอกให้ตามมาระหว่างทางที่พวกเขาเดินก็จะเป็นทางลูกรังเวลาเดินก็จะมีเสียงเท้าคนเหยียบกับก้อนหินคุณบุ้งสังเกตว่าเสียงที่ได้ยินมีแค่เสียงเท้าของเขากับเพื่อนไม่ได้ยินเสียงของชายคนนั้นแต่เขาก็พยายามคิดในแง่ดีเพราะปู่กับยายของเขาเคยบอกไว้ว่าถ้าคนไม่ใส่รองเท้าแล้วเดินบนหินก็จะเบากว่าคนที่ใส่รองเท้าเดินคุณบุ้งไม่อยากคิดอะไรมากตอนนี้ขอแค่ให้เขาถึงบ้านไม่โดนพวกวัยรุ่นทำร้ายก็พอระหว่างที่เดินตามไปได้สักพักอยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนตัดต้นไม้ยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งได้ยินดังขึ้นเรื่อยๆและเขาก็เห็นว่ามีคนตัดต้นไม้อยู่จริงๆกำลังใช้ขวานจามไม้อยู่แบบนั้นตอนนั้นคุณบุ้งก็เริ่มเอะใจแล้วว่าดึกดื่นป่านนี้ทำไมถึงยังมีคนมาตัดต้นไม้อีกชายคนที่นำทางเขาก็พูดว่าเดินไปอย่าไปสนใจคุณบุ้งก็เลยรีบเดินตามระหว่างทางเขาก็เล่าให้คุณบุ้งฟังว่ารู้ไหมแถวนี้มันไม่ควรมานะมันอันตรายบ้านนี้เคยมีคนตายอยู่เขาพูดพร้อมกับชี้ไปบ้านไม้หลังหนึ่งอยู่แถวนั้นแล้วเลยมานี่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาแล้วเขาพูดไปด้วยเดินไปด้วยแต่คุณบุ้งก็ไม่ได้สนใจอะไรยังไงก็ขอให้ถึงบ้านก่อนพอเดินมาเรื่อยๆข้างๆคลองก็จะเห็นกับผู้หญิงคนนึงกำลังซักผ้าอยู่ผู้หญิงคนนั้นใช้ผ้าถุงสะบัดแล้วก็บิดอยู่แบบนั้นจากนั้นก็ใช้ผ้าหวดลงไปที่น้ำผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าไม่ต้องสนใจให้รีบๆเดินตามมาไวๆพอเดินผ่านผู้หญิงคนนั้นคุณบุ้งก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะเธอไม่แม้แต่จะหันมองพวกเขาเลยแล้วทำไมถึงไม่ทักทายหรือไม่พูดคุยกันสักคำหมู่บ้านนี้เขาไม่คุยกันหรือไงยังไม่ทันที่เขาจะเลิกคิดเรื่องนี้เขาหันไปด้านหน้าก็เจอกับผู้หญิงอีกคนกำลังนุ่งผ้าถุงแล้วก็ถูสบู่กำลังอาบน้ำอยู่ในคลองตอนนี้ทุกอย่างดูแปลกไปหมดผู้ชายคนที่อยู่ข้างหน้าก็หยุดเดินแล้วก็ชี้ไปที่ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกกับคุณบุ้งว่าเลยผู้หญิงคนนั้นไปก็จะเจอกับตอไม้ในคลองตรงนั้นน้ำจะสูงแค่หัวเข่าเดินข้ามไปได้เลยพอคุณบุ้งมองไปเขาก็เริ่มเห็นเป็นเส้นทางแล้วคิดว่าเส้นนี้น่าจะเป็นเส้นที่พาเขาไปยังหมู่บ้านได้ชายคนนั้นบอกว่าเขาจะขอยืนส่งตรงนี้ให้พวกคุณบุ้งเดินไปก่อนเลยคุณบุ้งรีบเดินไปข้างๆคลองแล้วก็ค่อยๆลงน้ำไปทีละนิดเขาหันมาหาผู้ชายคนนั้นแล้วก็ตะโกนบอกว่าขอบคุณนะพี่เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมมาหาขอบคุณมากพอเดินไปได้สักพักอยู่ๆก็ได้ยินเสียงน้ำตีกันไปมาตอนแรกพวกเขาคิดว่าจะเป็นจระเข้แต่พอหันกลับไปดูก็เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังว่ายน้ำตรงมาหาพวกเขาคุณบุ้งตกใจมากเพราะน้ำสูงแค่หัวเข่าทำไมเขาถึงต้องว่าย
มือผู้ชายคนนั้นกำลังตีน้ำตรงมาหาพวกเขาขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนั้นเองผู้ชายคนที่มาส่งคุณบุ้งก็ตะโกนมาอีกครั้งหยุดอย่าเพิ่งไปคุณบุ้งกับโอมก็ถึงกับหยุดเดินอยู่กลางคลองเขาถึงกับกลัวตัวสั่นคิดว่าพี่คนนั้นกำลังพูดอยู่กับวัยรุ่นหรือพวกนั้นมันตามเขามาทันแล้วใช่ไหมเขารีบกลับไปหาพี่ผู้ชายคนนั้นทันทีกำลังจะบอกให้พี่เขาช่วยแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นคือพี่คนนั้นยืนอยู่บนต้นไม้สูงซึ่งไม่รู้ว่าเขาขึ้นไปเมื่อไหร่พร้อมกับพูดขึ้นมาว่าอย่าทำพวกมันเลยเดินไปพอคุณบุ้งมองกลับไปยังคนที่กำลังว่ายน้ำก็เห็นคนคนนั้นกำลังหยุดแล้วก็จ้องมองมาที่พวกเขาตาแข็งตอนนั้นคุณบุ้งกลัวว่าวัยรุ่นจะตามมาทำร้ายเขาอย่างเดียวเขาตัดสินใจวิ่งข้ามคลองไปทันทีพอพ้นคลองก็รีบวิ่งกลับไปยังในหมู่บ้านหลังจากมาถึงเขาก็เริ่มคิดถึงหมู่บ้านที่เขาผ่านมาเมื่อกี้ว่าทำไมหมู่บ้านนั้นมันโคตรจะแปลกเลยทำไมถึงมีคนมาทำอะไรดึกๆดื่นๆราวกับว่าเป็นตอนกลางวันแล้วทำไมถึงมีคนตัดต้นไม้มีคนซักผ้ามีคนอาบน้ำแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นทุกคนไม่มีใครคุยกันเลยทุกอย่างเริ่มวนกลับเข้ามาในหัวในตอนนั้นย่าคุณบุ้งก็เดินเข้ามาหาเขารีบเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอมาให้ย่าฟังว่าโดนวัยรุ่นตามมาจะทำร้ายแล้วก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งได้เอาเคียวชี้หน้าก่อนที่จะมีผู้ชายอีกคนเข้ามาช่วยเหลือแต่ย่าเขาก็พยายามปลอบไปว่าไม่มีอะไรแล้วเข้านอนได้แล้วแล้วพอเช้ามาย่าก็จูงเขาไปหาผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายคนที่ยืนดูดบุหรี่อยู่แล้วก็เอาเคียวชี้หน้าเขาย่าเข้าไปต่อว่าผู้ชายคนนั้นว่าทำไมถึงจะทำหลานแกคนนี้คือหลานแกเองแล้วทั้งสองคนก็คุยกันไปได้สักพักจนย่าหันมาถามว่าไหนบ้านน้าคนไหนที่เขาเข้ามาช่วยจะพาไปขอบคุณแกคุณบุ้งก็บอกทางย่าว่าไปตรงนี้เพราะเขาจำเส้นทางได้ดีพอเดินไปเรื่อยๆก็ไปเจอกับบ้านหลังนั้นจริงๆคุณบุ้งชี้บอกย่าว่าบ้านหลังนี้เลยครับย่าที่มาช่วยพวกผมไว้ย่ายืนมองอยู่สักพักแต่แกก็ไม่ได้เดินเข้าไปแกหันหลังกลับมามองคุณบุ้งแล้วจู่ๆแกก็จูงมือคุณบุ้งกลับบ้านไปเลยแกบอกว่าบ้านนั้นมันเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่ตั้งนานแล้วพร้อมกับถามคุณบุ้งว่าไปเจอใครมาพอคุณบุ้งเริ่มเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่แรกอย่างละเอียดให้ฟังอีกครั้งย่าก็ตกใจมากๆพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นให้ฟังแกบอกว่าก่อนหน้านี้ที่บ้านหลังนั้นจะมีผู้ชายคนหนึ่งอาศัยอยู่กับแม่ของเขาแต่แม่ของเขาก็ได้มาตายไปด้วยโรคชราส่วนผู้ชายคนนั้นก็อยู่บ้านคนเดียวเขาอยู่ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเขาก็ต้องมาตายด้วยโรคประจำตัวซึ่งตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านหลังนั้นแล้วพอคุณบุ้งได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นตั้งแต่คุณยายที่โผล่หัวออกมาจากบนห้องหรือเสียงรอยเท้าผู้ชายคนนั้นรวมถึงต้นไม้ที่ผู้ชายคนนั้นได้ขึ้นไปยืนเขาถึงกับขนลุกไปหมดเพราะตอนนั้นตัวเขาเองก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องผีหรือเรื่องวิญญาณเลยซึ่งเขาคิดว่าผู้ชายคนที่เดินผ่านระหว่างนั้นก็คงจะเป็นวิญญาณทั้งหมดและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณบุ้งได้เล่าให้ฟังเซลล์ผู้ชายที่ต้องเดินทางไปเสนอสินค้าในต่างจังหวัดด้วยความที่เป็นสมัยก่อนที่ต่างจังหวัดป่าจะค่อนข้างเยอะและในคืนนั้นเขาก็ต้องนอนเฝ้าเครื่องจักรกลางป่าก่อนจะบังเอิญไปเจอชาวบ้านที่กำลังหาปลาอยู่และชาวบ้านคนนั้นก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับยื่นแตงโมให้และแตงโมลูกนี้เองที่ทำให้เขาต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆจนไม่กล้ากินแตงโมมาอีกหลายปีกับเรื่องที่มีชื่อว่าผีแตงโมเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเป้ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ลูกค้าของคุณเป้เล่าให้ฟังอีกทีลูกค้าคนนี้คุณเป้มักจะเรียกว่าป่าชินคุณเป้จะมีอาชีพขายมีดซึ่งป่าชินจะถือเป็นลูกค้าประจำของเขาเลยก็ว่าได้เพราะป่าชินเป็นคนที่ชอบเดินป่า
แล้วทุกครั้งที่แกไปเดินป่าแกก็มักจะซื้อมีดเพื่อเอาติดตัวไปด้วยทุกครั้งแต่ตอนนี้ป่าชินแกอายุ58 ปีได้แล้วซึ่งแกก็ได้เลิกเดินป่าไปได้สักพักแต่ด้วยความที่แกชอบมีดเลยหันมาซื้อมีดเก็บสะสมไว้แทนจนมีอยู่วันหนึ่งป่าชินก็ได้เดินเข้ามาซื้อมีดในร้านตามปกติคุณเป้ก็ได้ชวนป่าชินคุยไปเรื่อยเปื่อยจนมาจบเรื่องผีในตอนนั้นคุณเป้เห็นว่าป่าชินเข้าป่าค่อนข้างบ่อยและเขาเองก็ค่อนข้างชอบเรื่องพวกนี้เลยถามป่าชินไปเลยว่าป๋าเมื่อก่อนป๋าไปเข้าป่าบ่อยๆป๋าเจออะไรแปลกๆบ้างไหมป่าชินถึงกับพูดขึ้นมาว่าก็ต้องเคยเจออยู่แล้วสิป๋าเคยเจอผีจังๆในชีวิต3 เรื่องแต่ไม่ค่อยอยากเล่าให้ใครฟังเพราะแต่ละเรื่องมันเกินจริงกลัวว่าเองจะไม่เชื่อแต่ด้วยความที่คุณเป้เองก็อยากฟังเขาเลยพยายามขอให้ป่าชินเล่าเรื่องทั้งหมดจนแกได้เริ่มเล่าให้ฟังแกบอกว่าเรื่องที่แกจะเล่าเป็นเรื่องที่ย้อนกลับไปในตอนที่ป่าชินอายุ27 ปีป่าชินเกิดที่กรุงเทพที่บ้านป่าชินจะค่อนข้างมีฐานะและตัวแกเองก็เป็นตัวแทนนำเข้าเครื่องจักรกลเกษตรจากต่างประเทศเข้ามาในไทยซึ่งสมัยนั้นป่าชินถูกสอนไว้ว่าถ้าอยากทำอะไรก็ต้องทำด้วยตัวเองก่อนทำให้ป่าชินได้มีโอกาสเดินทางไปเสนอขายสินค้าด้วยตัวเองเกือบทั่วประเทศในทุกพื้นที่ที่มีการเกษตรซึ่งป่าชินถือเป็นคนที่ทำให้หลายๆพื้นที่รู้จักเกี่ยวกับเครื่องจักรสำหรับใช้ในการเกษตรเลยก็ว่าได้ทำให้แกกลายเป็นคนที่รักการเดินทางด้วยความที่สมัยนั้นพื้นที่ต่างจังหวัดจะค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ทั้งธรรมชาติและบรรยากาศต่างจังหวัดจะค่อนข้างดีมากๆสิ่งเหล่านี้ได้ซึมซับเข้าไปในการใช้ชีวิตของป่าชินและในทุกๆครั้งแกก็มักจะชอบเดินทางคนเดียวแกบอกว่าเคยพาทีมงานมาด้วยแล้วแต่รู้สึกว่าไม่ชอบเพราะมันทั้งวุ่นวายจะกินอะไรแต่ละทีก็ต้องแย่งกันกินการเดินทางต่างจังหวัดคนเดียวเลยรู้สึกสบายใจกว่าสำหรับแกซึ่งเหตุการณ์ที่แกเจอผีครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีป่าชินแกบอกว่าตอนนั้นแกได้ไปเสนอขายเครื่องจักรซึ่งเป็นเครื่องปั่นน้ำในฝายแห่งหนึ่งของจังหวัดโดยลักษณะของฝายจะเป็นพื้นที่ราบสูงขึ้นไปจากหมู่บ้านประมาณ2 กิโลบรรยากาศจะค่อนข้างเงียบสงบรอบๆก็จะมีแต่ธรรมชาติเพราะยังไม่เคยมีใครเข้ามาทำอะไรแถวนี้หลังจากที่เสนอขายสินค้าเสร็จป่าชินก็บอกกับผู้ใหญ่บ้านไปว่าคืนนี้แกจะขอนอนตั้งแคมป์เฝ้าเครื่องจักรในป่าตรงนี้เพราะแกค่อนข้างชอบบรรยากาศตรงนี้มากๆในตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านก็กระอึกกระอักก่อนที่จะบอกป่าชินไปว่าถ้าอยากจะนอนพักตรงนี้ก็นอนได้นะแต่พื้นที่ตรงนี้จะค่อนข้างน่ากลัวเพราะเมื่อ2 เดือนก่อนที่เป็นหน้าฝนตกหนักจนเกิดน้ำป่าตลิ่งน้ำก็จะไม่ค่อยแข็งแรงระวังหน่อยก็แล้วกันป่าชินได้ยินแบบนั้นแกก็ได้แค่รับฟังไปเพราะตอนนี้ก็พ้นช่วงหน้าฝนมาแล้วไม่น่าจะมีอะไรจากนั้นทั้งผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านคนอื่นๆก็ได้เดินลงมาจากตีนฝายกลับมายังหมู่บ้านป่าชินเดินหาพื้นที่สำหรับตั้งแคมป์ริมฝายอยู่สักพักก็ไปเจอกับจุดหนึ่งที่แกรู้สึกว่าเหมาะมองเห็นทั้งวิวแม่น้ำและก็มีป่าล้อมรอบตอนนี้เวลาก็5 โมงเย็นแล้วป่าชินก็พยายามรีบกางเต็นท์สำหรับทำพื้นที่เตรียมเข้านอนในคืนนี้ด้วยความที่กำลังวุ่นๆกับการกางเต็นท์ทำให้แกไม่ค่อยได้สังเกตพื้นที่รอบๆมากนักจนพอกางเต็นท์เสร็จป่าชินก็มานั่งพักเพื่อที่จะมาชมวิวบรรยากาศรอบๆจุดที่แกกางเต็นท์จะอยู่ข้างๆกับลำคลองซึ่งเป็นจุดที่น้ำไหลออกมาจากฝ่ายเบาๆมีเสียงน้ำไหลตลอดทั้งคืนด้านข้างป่าชินก็จะมีป่าดงกล้วยขึ้นอยู่รอบๆระหว่างที่แกนั่งชมวิวอยู่นั้นแกก็ได้ไปสะดุดกับอะไรบางอย่างถัดจากที่แกนั่งอยู่ไม่ไกลมากมีร่างของผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนหันหลังทำท่าเหมือนกำลังหาปลาอยู่ในคลองลักษณะดำผุดดำว่ายอยู่แบบนั้นไปมาตอนนั้นป่าชินคิดว่าคงจะเป็นชาวบ้านแถวนี้มาหาปลาแต่แกก็คิดในใจว่าใกล้จะค่ำแล้วทำไมถึงไม่ยอมกลับน่าจะเป็นคนพื้นที่เดี๋ยวดึกๆเขาก็คงจะกลับไปเองหลังจากนั้นป่าชินก็ได้หยิบปลากระป๋องที่เตรียมไว้ขึ้นมาแล้วก็หยิบเหล้าขาวมาขวดหนึ่งที่แกพกติดตัวมาตั้งไว้ข้างหน้า
ตั้งใจจะกินปลากระป๋องเป็นกับแก้มกับเหล้าในคืนนี้เวลาตอนนี้ก็เริ่มโผล่เพลด้วยความที่เป็นต่างจังหวัดช่วง6 โมงเย็นพระอาทิตย์ก็จะเริ่มตกเร็วกว่าปกติบรรยากาศเริ่มเย็นแกมองไปที่ลุงคนที่กำลังหาปลาอยู่ก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าลุงยังคงหาปลาดำผุดดำว่ายอยู่เหมือนเดิมแกไม่ได้สนใจหยิบขวดเหล้าขาวขึ้นมาที่ฝาเหล้าขาวจะมีจุกสำหรับดึงเพื่อให้เปิดฝาออกระหว่างที่ป่าชินเอานิ้วไปคล้องที่ฝาแล้วทำการดึงออกมาในจังหวะนั้นเองเสียงเปิดฝาขวดก็ดังก้องในบริเวณนั้นแล้วเหมือนลุงที่หาปลาจะได้ยินลุงได้หยุดหาปลาแล้วก็หันหน้ามาหาป่าชินยังคงไม่สนใจอะไรแกรินเหล้าขาวใส่แก้วเป๊กที่แกพกมาด้วยแล้วแกก็กินปลากระป๋องแกล้มไปด้วยระหว่างที่จิบเหล้าไปได้สักพักแกก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินแหวกน้ำตรงมาหาแกพอหันไปมองก็เห็นว่าลุงคนที่กำลังหาปลาอยู่เดินตรงเข้ามาหาด้วยความที่ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกยังพอมีแสงส้มๆพอให้มองเห็นบรรยากาศรอบๆป่าชินแกบอกว่าลุงคนนี้ก็เหมือนชาวบ้านทั่วไปผิวดำๆนุ่งผ้าขาวม้าป่าชินหันไปรินเหล้าแล้วก็กินกับแกล้มต่อจนสุดท้ายลุงได้เดินเข้ามานั่งยองๆอยู่ฝั่งตรงข้ามป่าชินพร้อมกับยิ้มให้แล้วแกก็เลียริมฝีปากไป2 รอบก่อนที่แกจะพูดว่าโอ้ยไอ้หนุ่มใจดำจังนะกินเหล้าไม่ชวนลุงเลยป่าชินก็หันมายิ้มให้แล้วก็ตอบลุงไปว่าเชิญครับลุงเชิญครับผมก็มองลุงตั้งนานเห็นว่าลุงหาปลาอยู่ไม่กล้ารบกวนแล้วตอนนี้ก็ดึกแล้วทำไมลุงถึงยังไม่กลับบ้านอีกครับเนี่ยหาตั้งนานคงจะได้ปลาเยอะนะครับตอนนั้นลุงไม่ได้ตอบอะไรแกยิ้มให้พร้อมกับแบมือขอเหล้ากินป่าชินเลยลุกไปหยิบแก้วกระป๋องมาเทเหล้าขาวไปให้แก1 แก้วระหว่างที่ลุงยกเหล้าขึ้นมาดื่มลุงก็ถามป่าชินไปว่าเอ็งเป็นใครมาจากไหนลุงไม่เคยเห็นหน้าเลยป่าชินก็ตอบไปว่าผมมาขายเครื่องปั่นน้ำครับมาลองเปิดเครื่องให้ผู้ใหญ่บ้านดูเผื่อแกจะสนใจตอนนั้นทั้ง2 คนก็คุยกันตามปกติแต่ป่าชินก็สังเกตว่าในตาของลุงคนนี้ดูด้านๆแปลกๆจากตาคนปกติที่ควรจะใสๆวาวๆซึ่งป่าชินก็คิดว่าคงจะเป็นเพราะคนต่างจังหวัดอาจจะไม่ค่อยดูแลรักษาตัวเองแล้วก็เป็นต้อกระจกอะไรพวกนี้พอคุยกันได้สักพักป่าชินก็หันไปเอาช้อนมาตักปลากระป๋องกินระหว่างที่กำลังตักเข้าปากลุงก็พูดขึ้นมาเลยว่าโหยไอ้หนุ่มเอ็งกินธรรมดาไปปลากระป๋องเน่าๆแบบนี้มากินปลาสดๆของลุงดีกว่าพอพูดจบลุงก็เอามือโน้มไปข้างหลังแล้วก็หยิบปลาออกมาตอนนั้นรอบๆเริ่มมืดไปแล้วป่าชินคิดว่าแกคงหยิบปลามาจากคลองที่แกวางไว้ด้านหลังแต่ป่าชินเองก็ยังมองไม่เห็นคลองลุงได้ยื่นปลาให้ป่าชินแล้วก็พูดว่าเนี่ยปลาสดๆจากธรรมชาติอร่อยป่าชินเห็นแบบนั้นก็ถึงกับตาลุกวาวโหลุงขอบคุณมากครับลาบปากเลยวันนี้ป่าชินรีบใช้มีดตัดกิ่งไม้มาเสียบปลาแล้วก็จุดไฟเผาสำหรับปิ้งปลาทั้ง2 คนกินเหล้าไปด้วยกินปลาไปด้วยแล้วก็คุยกันไปด้วยจนป่าชินเองก็เริ่มเมาแต่พอกินไปได้สักพักเวลาก็ผ่านไปจนเกือบจะ20 ทุ่มได้ป่าชินเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเพราะทุกครั้งที่แกกินปลาหมดลุงก็จะเอื้อมมือไปหยิบปลาที่ด้านหลังมาให้อีกทุกครั้งจนแกกินไปถึงตัวที่3แล้วทั้งที่กินไปค่อนข้างเยอะแกกลับไม่รู้สึกอิ่มเลยสักนิดซึ่งปลาแต่ละตัวก็ไม่ใช่ว่าตัวเล็กๆระหว่างที่แกกำลังคิดถึงเรื่องนี้อยู่ลุงก็ได้หันไปหยิบปลาตัวที่4ขึ้นมาให้อีกป่าชินถึงก็บอกลุงไปว่าโหยลุงพอแล้วครับแล้วลุงก็พูดว่าอิ่มแล้วเหรอป่าชินก็ตอบไปตรงๆเลยว่าไม่อิ่มหรอกครับลุงแต่ผมเลี่ยนแล้วกินแต่เนื้อปลาพอลุงได้ยินแบบนั้นเหมือนลุงจะคิดอะไรได้บางอย่างลุงพูดขึ้นมาเลยว่าอ้าวเหรอไม่เป็นไรลุงมีของหวานเดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะจากนั้นลุงก็ลุกขึ้น
แล้วก็เดินตรงไปในโซนที่เป็นป่ากล้วยก่อนที่แกจะเดินกลับมาพร้อมกับอุ้มลูกแตงโมลูกหนึ่งเข้ามาหาแตงโมลูกนี้เป็นแตงโมขนาดกลางๆสียังคงออกเหลืองๆแดงๆยังไม่ได้สุกมากป๋าชินถึงกับคิดในใจแตงโมที่ไหนมันมาขึ้นในป่าเพิ่งจะเคยเห็นลุงเอาแตงโมมายื่นให้ป๋าชินพร้อมกับพูดว่าเนี่ยแตงโมสดจากธรรมชาติเองกินเลยป๋าชินคิดว่าก็ดีได้กินแตงโมสดๆกลางป่าป๋าชินหยิบมีดมาผ่าแตงโมออกครึ่งหนึ่งแล้วก็ผ่าเป็นซีกๆพร้อมกับยื่นให้ลุงก่อนแต่ลุงบอกว่ากินไปเถอะลุงไม่ชอบแตงโมป๋าชินเลยพูดกับลุงไปว่าไม่ชอบแตงโมเหรอลุงงั้นผมกินก่อนนะป๋าชินบอกว่าระหว่างที่แกกัดกินแตงโมไปเรื่อยๆแกสังเกตเห็นอาการของลุงคนนั้นทำท่าทางแลบลิ้นสีหน้าขยะแขยงพร้อมกับพูดว่าแหวะกินเข้าไปได้ยังไงแล้วแกก็ทำท่าทางเหมือนจะอ้วกราวกับว่าป๋าชินกำลังกินอะไรบางอย่างที่มันสกปรกมากๆอยู่แต่ป๋าชินก็คิดว่าแกคงไม่ชอบแตงโมมากจริงๆถึงได้มีอาการแบบนั้นพอกินไปจนหมดครึ่งลูกป๋าชินก็บอกลุงไปว่าผมอิ่มแล้วครับลุงกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวจะปวดฉี่ตอนกลางคืนไม่อยากลุกมากลางดึกลุงหันมามองป๋าชินแล้วก็พูดว่าอ้าวกินแตงโมพอแล้วเหรออ่ะงั้นกินปลาต่อจากนั้นแกก็ยื่นมือไปด้านหลังพร้อมกับหยิบปลาตัวใหญ่มาให้อีก1 ตัวป๋าชินเริ่มสงสัยแล้วเพราะถ้าในคลองมันมีปลาเยอะขนาดนี้แปลว่าคลองต้องใหญ่ในระดับหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องเห็นคลองยื่นออกมาจากด้านหลังแกบ้างป๋าชินเลยหันไปถามลุงว่าลุงจับปลามาได้กี่ตัวครับลุงก็เหมือนจะนั่งคิดแล้วก็บอกว่าโอ้โหลุงจับมาได้เยอะเลยป๋าชินก็ถามย้ำไปอีกว่าเยอะแค่ไหนล่ะลุงก็ตอบมาว่าเยอะมากเลยนะป๋าชินก็เลยถามไปว่าถ้าเยอะมากๆผมขอดูหน่อยได้ไหมว่าเยอะขนาดไหนในตอนนั้นป๋าชินแค่ต้องการเห็นของสำหรับใส่ปลาของลุงพอพูดจบลุงกลับเงียบแล้วก็บ่นพึมพำกับตัวเองเหมือนแกจะลังเลอะไรสักอย่างแล้วแกก็พูดขึ้นมาว่าไอ้หนุ่มเอ็งอย่าดูเลยเดี๋ยวเสียเรื่องจากนั้นเหมือนลุงจะตัดบทแกลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วก็พูดขึ้นมาว่าลุงต้องไปแล้วเดี๋ยวมืดไปกว่านี้ลุงจะหลงทางเอาก่อนกลับอย่าลืมแตงโมนะอย่าลืมแตงโมเด็ดขาดป๋าชินก็ได้แต่ตอบไปว่าครับลุงแล้วแกก็เดินตรงหายไปในความมืดป๋าชินก็รู้สึกว่ามันแปลกดีแต่อย่างน้อยก็มีเพื่อนคุยแล้วแกก็เอาซากปลาที่เหลือทั้งหมดไปฝังไว้ในดินเพื่อไม่ให้มีกลิ่นสัตว์ป่าจะได้ไม่เข้ามารบกวนจากนั้นแกก็เข้านอนจนเวลาผ่านไปถึงวันถัดไปกว่าป๋าชินจะตื่นขึ้นมาอีกทีก็เกือบเที่ยงแกรีบตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาพ่อหันไปดูแตงโมที่แกกินเหลือเมื่อคืนตั้งใจว่าจะเอากลับแต่ตอนนี้มดกลับขึ้นแตงโมเต็มไปหมดแกเลยคิดว่าจะไม่เอากลับไปแล้วระหว่างนั้นแกก็ชะโงกไปมองที่ป่ากล้วยตรงจุดที่ลุงไปหยิบแตงโมออกมาก็เห็นเป็นต้นแตงโมจริงๆและแตงโมก็มีลูกเล็กๆอีก2 ลูกที่ยังไม่สุกตอนนั้นก็คิดว่าแปลกดีเพิ่งจะเคยเห็นแตงโมมาขึ้นกลางป่าจากนั้นป๋าชินก็รีบเก็บของแล้วก็เดินตรงลงไปยังหมู่บ้านระหว่างที่มาถึงบ้านผู้ใหญ่ก็เห็นว่ามีชาวบ้านมายืนรอต้อนรับแกเต็มไปหมดป๋าชินคิดว่าคงจะมีประชุมกันพอป๋าชินเดินไปถึงหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านก็เดินตรงมาหาเขาทันทีแล้วก็ถามป๋าชินไปว่าเป็นยังไงนอนสบายดีไหมเมื่อคืนป๋าชินก็ตอบไปตรงๆเลยว่าก็ดีครับสนุกดีผู้ใหญ่บ้านถึงกับทำหน้างงแล้วก็ถามไปว่าสนุกยังไงนอนคนเดียวป๋าชินเลยบอกว่าเมื่อคืนผมไม่ได้นอนคนเดียวครับมีลุงคนนึงมานั่งเป็นเพื่อนผมทันทีที่ป๋าชินพูดจบชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นถึงกับลุกจากเก้าอี้แล้วก็ตรงมาที่หน้าป๋าชินพร้อมกับถามป๋าไปว่าลุงไหนเหรอ
ป่าชินก็ตอบไปว่าเมื่อคืนมีลุงมาหาปลาแล้วแกก็มานั่งเป็นเพื่อนผมจากนั้นแกก็เอาปลามาให้ผมกินชาวบ้านคนหนึ่งถึงกับพูดขึ้นมาว่ากูว่าแล้วป่าชินก็พูดต่อว่าแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านครับเมื่อคืนลุงแกเอาแตงโมมาให้ผมกินด้วยแปลกมากเลยแตงโมอะไรมาขึ้นกลางป่าเขาพูดพร้อมกับหัวเราะแต่ในตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านอยู่ดีๆก็ถึงกับร้องไห้ออกมาแล้วก็พูดว่าพ่อก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะรีบวิ่งเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเอารูปหนึ่งขึ้นมาพร้อมกับยื่นให้ป่าชินดูคนนี้หรือเปล่าที่เห็นเมื่อคืนตอนนั้นป่าชินก็งงๆแต่พอดูรูปเขาก็ตอบไปว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ชาวบ้านอีกคนถึงกับเอามือตีเข่าแล้วก็พูดว่ากูว่าแล้วไม่ใช่พ่อผู้ใหญ่บ้านต้องเป็นลุงออนแน่ๆผู้ใหญ่บ้านได้ยินแบบนั้นก็หันไปมองชาวบ้านตาแข็งก่อนที่ทุกคนรอบๆจะเงียบผู้ใหญ่บ้านรีบถามไปว่าลูกแตงโมที่เห็นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนป่าชินก็บอกว่าอยู่เลยฝ่ายไปหน่อยตรงป่ากล้วยผู้ใหญ่บ้านถึงกับรีบจับมือป่าชินแล้วก็บอกให้ป่าชินพาไปตรงนั้นหน่อยแต่ป่าชินก็ปฏิเสธแกบอกว่าผู้ใหญ่บ้านครับผมเพิ่งเดินลงมาจากฝ่ายเกือบ2 ชั่วโมงจะให้ผมขึ้นไปอีกเหรอผู้ใหญ่บ้านกำมือป่าชินแน่นแล้วแกก็บอกว่าถ้าคุณไม่ไหวขี่หลังผมไปก็ได้นะป่าชินถึงกับพูดอะไรไม่ออกถ้าผู้ใหญ่บ้านพูดแบบนี้แกก็คงต้องพาไปป่าชินจะเป็นคนเดินนำหน้าคนอื่นๆไปพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านอีกหลายคนเดินตามหลังระหว่างเดินป่าชินก็บ่นไปด้วยว่าทำไมไม่ให้ลุงคนเมื่อวานพาขึ้นไปเพราะลุงแกก็เป็นคนไปเก็บแตงโมแต่ผู้ใหญ่บ้านก็ได้แต่เงียบแล้วก็มุ่งหน้าไปให้ถึงฝายอย่างเดียวจนไปถึงจุดที่ป่าชินตั้งแคมป์แกก็ชี้ไปที่ป่ากล้วยแล้วก็บอกว่าตรงนั้นไงครับเห็นแตงโมไหมผู้ใหญ่บ้านค่อยๆชะโงกมองดูพอเห็นลูกแตงโมแกถึงกับรีบวิ่งไปทันทีชาวบ้านคนอื่นๆก็รีบวิ่งตามไปป่าชินก็ได้แต่ยืนมองทำสีหน้างงๆกับสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านทำเขาเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านค่อยๆไปหยิบลูกแตงโมมาอุ้มแล้วก็ลูบแตงโมน้ำตาก็ซึมไปด้วยแล้วในตอนนั้นเองผู้ใหญ่บ้านก็ใช้มือดึงลูกแตงโมทำให้ต้นแตงโมถูกลากยาวออกมาและที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือมีกระดูกสันหลังของคนทั้งแผงและรอบๆก็ยังมีเศษซากของศพที่เริ่มเปื่อยไปแล้วแต่มีแค่ท่อนบนซึ่งน่าจะเป็นศพของพ่อผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่น้ำป่าไหลหลากเมื่อ2 เดือนก่อนเกิดเหตุลุงออนได้ชวนพ่อผู้ใหญ่บ้านให้ไปหาปลาด้วยกันแถวฝายแล้วพอน้ำมาด้วยความที่ทั้ง2 คนก็เริ่มแก่มากทำให้หนีน้ำไม่ทันแล้วก็โดนน้ำซัดไปทั้ง2หลังจากน้ำสงบทุกคนก็พากันช่วยหาศพซึ่งศพแรกที่เจอก็คือศพลุงออนในตอนที่ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังป่าชินก็รู้เลยว่าผีที่แกเจอเมื่อคืนต้องเป็นลุงออนแน่ๆแล้วทำไมลุงออนถึงเอาปลาออกมาจากข้างหลังได้ทำไมถึงไม่ยอมให้แกดูของผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตอนชาวบ้านเจอศพลุงออนศพแกอยู่ห่างจากฝายไปเกือบ2 กิโลเพราะถูกน้ำซัดด้านหลังศพแกเหมือนถูกกระแทกกับอะไรบางอย่างจนหลังฉีกออกแล้วก็มีปลาเข้าไปกินเครื่องในผ่านรูด้านหลังเต็มไปหมดเหมือนข้างในจะกลวงไปแล้วมีปลาหลายตัวมากๆกำลังแย่งกันกินเครื่องในแล้วแตงโมที่ติดกับกระดูกมาผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก่อนที่พ่อแกจะออกมาหาปลาเขาได้ผ่าแตงโมให้พ่อกินเพราะพ่อจะชอบกินแตงโมมากๆแล้วก็ชอบกินแบบไม่คายเม็ดคิดว่าน่าจะโดนอะไรกระแทกแล้วก็ทำให้ไส้แตกจนเม็ดแตงโมที่กินเข้าไปหลุดออกมาข้างนอกและต้นแตงโมก็โตผ่านศพแต่ก็ไม่มีใครได้สังเกตเพราะตอนนั้นดินได้ถมทับศพจนมองไม่เห็นป่าชินถึงกับอ้วกออกมาไม่หยุดหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นแกก็ไม่กล้ากินแตงโมอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่ป่าชินได้เล่าให้คุณเป้ฟังเทวรูปปริศนาขนาดเท่าคนจริงที่อยู่ดีๆก็ถูกใครบางคนเอามาทิ้งไว้ใต้ต้นโพก่อนที่คนในหมู่บ้านจะเริ่มเจอเหตุการณ์แปลก
และทุกเหตุการณ์ล้วนเกิดขึ้นหน้าเทวรูปทั้งหมดและเหตุการณ์ก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนถึงกับมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตอยู่หน้ารูปปั้นกับเรื่องที่มีชื่อว่าเทวรูปอาถรรพ์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณแป้งเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ6 ปีก่อนด้วยความที่คุณแป้งจะจบเกี่ยวกับศิลปะมาทำให้เพื่อนที่รู้จักในหมู่บ้านเดียวกันได้จ้างให้คุณแป้งไปสอนพิเศษเกี่ยวกับการวาดภาพให้กับลูกสาวของเธอซึ่งบ้านของคุณแป้งกับบ้านของเพื่อนเธอก็อยู่ไม่ห่างกันมากเพราะเป็นหมู่บ้านเดียวกันในบางครั้งคุณแป้งก็ปั่นจักรยานไปสอนบ้างหรือบางทีก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปในช่วงแรกๆที่เธอต้องไปสอนลูกสาวเพื่อนเธอก็มักจะผ่านบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ติดกันเป็นบ้านที่เจ้าของบ้านปล่อยให้เช่าซึ่งตอนนี้ก็มีคนมาเช่าคนหนึ่งเหมือนจะเป็นนักศึกษาที่เรียนเกี่ยวกับการปั้นประติมากรรมอะไรพวกนี้ด้วยความที่คุณแป้งผ่านทุกวันก็มักจะเห็นนักศึกษาผู้ชายคนนี้อยู่ในบ้านกำลังปั้นอะไรสักอย่างอยู่เกือบทุกครั้งแม้กระทั่งช่วงบ่ายตอนที่คุณแป้งพาลูกสาวเพื่อนไปซื้อของกินเล่นก็ยังเห็นผู้ชายคนนั้นก้มๆเงยๆทำท่าทางปั้นอยู่ตลอดซึ่งช่วงที่คุณแป้งเดินผ่านก็เหมือนว่านักศึกษาคนนั้นก็จะมองเห็นคุณแป้งเหมือนกันแต่ด้วยความที่ไม่สนิทกันคุณแป้งเลยไม่ได้คุยหรือทักทายอะไรจนคุณแป้งสอนพิเศษลูกสาวเพื่อนไปได้สักพักใหญ่คุณแป้งก็ได้รับงานใหม่เลยต้องเลิกสอนลูกสาวเพื่อนไปก่อนแต่ทุกครั้งที่คุณแป้งเดินทางไปทำงานเธอก็ยังคงต้องขับรถผ่านบ้านเช่าหลังนั้นอยู่เสมอจนมีอยู่วันหนึ่งคุณแป้งต้องพาหมาของเธอพันธุ์ชิวาว่าไปหยอดยาป้องกันเห็บหมัดเธอเดินทางไปตั้งแต่บ่าย3 โมงจนกลับมาอีกทีก็4 โมงกว่าระหว่างที่คุณแป้งเดินทางกลับก็ผ่านกับบ้านเพื่อนของเธอเหมือนเดิมเห็นว่าเพื่อนของเธอกำลังนั่งเล่นกับลูกสาวอยู่เธอเลยตั้งใจว่าจะเข้าไปคุยเล่นสักหน่อยเพราะตั้งแต่เธอได้งานใหม่มาก็แทบจะไม่ได้มาเยี่ยมเพื่อนเลยระหว่างที่คุยกับเพื่อนไปได้สักพักอยู่ๆเพื่อนเธอก็พูดขึ้นมาว่าแป้งจำนักศึกษาที่ชอบมาปั้นงานประติมากรรมในบ้านเช่าข้างๆได้ไหมคุณแป้งก็ตอบว่าจำได้มีอะไรหรือเปล่าเพื่อนของเธอบอกว่าตอนนี้เขาย้ายออกไปแล้วนะด้วยความที่หลังๆคุณแป้งก็ไม่ค่อยได้สังเกตเธอเลยถามไปว่าทำไมเขาถึงย้ายออกไปล่ะเพื่อนเธอเลยตอบมาว่าที่เขาต้องออกเพราะได้ไปทำเรื่องไม่ดีเอาไว้เพื่อนเธอเล่าว่านักศึกษาคนนี้ชอบทำตัวเหมือนโรคจิตอยู่ๆก็เดินไปจับมือลูกสาวร้านขายของชำบ้างหรือบางทีก็ชอบเดินตามลูกสาวยิ่งตอนไหนที่เขาฉวยโอกาสได้เขาก็ชอบเอามือมาจับผมมาแตะไหล่พยายามจะลวนลามผู้หญิงอยู่เรื่อยๆด้วยความที่คนในหมู่บ้านจะค่อนข้างสนิทกันมากเพราะหมู่บ้านไม่ได้ใหญ่เวลามีชาวบ้านมาเห็นนักศึกษาคนนี้ทำอะไรแบบนี้ก็ต่างพากันเอาไปพูดแล้วพอเห็นกับตาก็เจอชาวบ้านรุมด่าเวลาไปซื้อของก็เริ่มที่จะไม่มีร้านค้าไหนมาขายของให้จนเขาอยู่ไม่ได้แล้วก็ต้องจำใจย้ายออกไปเองพอคุณแป้งได้ฟังแบบนั้นก็พอเข้าใจได้เพราะหมู่บ้านของเธอชาวบ้านทุกคนจะสนิทกันมากจริงๆต่างคนต่างก็คอยเป็นหูเป็นตาให้กันตลอดตอนนั้นเธอก็ไม่ได้คิดอะไรจนนั่งคุยกับเพื่อนเสร็จเวลาก็ผ่านไปเกือบ5 โมงครึ่งเห็นว่าบรรยากาศจะเริ่มเย็นมากแล้วเธอเลยขอตัวกลับบ้านเธอขับมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านเพื่อนประมาณ500 เมตรก็จะเจอกับต้นไทรใหญ่ๆต้นหนึ่งอยู่ข้างทางซึ่งต้นไทรต้นนี้เป็นต้นไม้ที่มีมานานมากแล้วลักษณะค่อนข้างใหญ่ด้านล่างต้นไทรก็มักจะมีคนเอาพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือรูปปั้นที่ทิ้งแล้วมาโยนกองไว้เต็มไปหมดและที่หมู่บ้านคุณแป้งก็มักจะมีคนมาปลูกบ้านบ่อยๆทุกครั้งที่มีอุปกรณ์เหลือไม่ว่าจะเป็นสังกะสีเหล็กเศษปูนคนส่วนใหญ่ก็มักจะเอามากองทิ้งไว้ตรงจุดนี้ซึ่งปกติคุณแป้งก็มักจะขับผ่านเป็นประจำไม่ได้กลัวอะไรแต่รอบนี้ระหว่างที่เธอขับผ่านเธอถึงกับต้องหยุดรถเพราะมีสิ่งหนึ่งสะดุดตาเธอมากๆตั้งอยู่ใต้ต้นไทรตรงนั้นมีรูปปั้นรูปหนึ่งขนาดเท่ากับตัวคนซึ่งใหญ่มาก
คล้ายกับพระโพธิสัตว์อวโลติเกศวรมี4 มือความสูงน่าจะประมาณ160 เซนได้แต่ความแปลกของรูปปั้นรูปนี้คือตัวรูปปั้นถูกทำมาจากปูนแต่ผิวรอบๆรูปปั้นกลับมีสีเขียวลักษณะคล้ายมีตะไคร่น้ำขึ้นเต็มไปหมดและสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นจากรูปปั้นเทวรูปที่ควรจะดูน่าเกรงขามน่านับถือแต่รูปปั้นกลับมีแขนยาวผิดรูปคอและหน้าก็ยาวเหมือนถูกยืดออกมาจนดูน่าสยดสยองและที่หน้าท้องของรูปปั้นก็มีรอยแตกร้าวขนาดเท่าฝ่ามืออยู่ตรงนั้นตอนนั้นคุณแป้งไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรแต่เธอก็เห็นว่ารูปปั้นมันแปลกดีไม่เคยเจอรูปปั้นอะไรประเภทแบบนี้เธอตัดสินใจหยิบมือถือจากตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมากำลังจะกดถ่ายรูปปั้นเก็บไว้แต่ระหว่างที่กำลังจะถ่ายอยู่ๆหมาชิวาว่าของเธอที่นั่งอยู่ตรงตะกร้าก็เห่าออกมาเสียงดังพร้อมกับทำท่ากระโดดไปมาคุณแป้งรู้สึกแปลกเพราะหมาของเธอปกติจะค่อนข้างเงียบสงบเจอคนแปลกหน้าก็มักจะชอบไปเล่นด้วยไม่เคยมีอาการอะไรแบบนี้หมาของเธอพยายามทำท่าเหมือนจะกระโดดลงจากตะกร้าไปให้ได้จนเธอต้องเอื้อมมือเข้าไปจับเอาไว้เธอคิดว่าหมาของเธอน่าจะเจ็บอะไรหรือเปล่าในตอนที่พาไปหาหมอแล้วตอนนั้นก็มีรถยนต์ขับเข้ามาข้างหลังเธอพอดีทำให้เธอไม่ทันจะได้ถ่ายรูปก็ต้องขับรถออกไปจากตรงนั้นก่อนคุณแป้งขับรถกลับมาที่บ้านในใจก็ยังคงคิดถึงรูปปั้นรูปนั้นว่าใครเอารูปปั้นที่ใหญ่ขนาดนี้มาตั้งทิ้งไว้เธอพยายามไม่สนใจอะไรจนวันนั้นก็ผ่านไปเช้าวันถัดมาก็มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินมาหาคุณแป้งเพื่อนบ้านคนนี้ชื่อว่าป้ากุ้งจะเป็นคนชอบเก็บเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานินทาให้คุณแป้งฟังบ่อยๆแต่รอบนี้ป้าเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนน้องเอลูกชายของป้ากำลังขับรถกลับบ้านกับเพื่อนแล้วจู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำคุณแป้งถึงกับตกใจแล้วเธอก็ถามไปด้วยความเป็นห่วงว่าตอนนี้น้องเอเป็นยังไงบ้างป้าก็บอกว่าตอนนี้น้องขาหักกระดูกทิ่มไปที่ขาจนโผล่ออกมาส่วนเพื่อนอีกคนที่ซ้อนท้ายมาไม่ได้เป็นอะไรมากด้วยความที่คุณแป้งก็รู้จักครอบครัวป้าค่อนข้างนานและน้องเอเองก็มักจะมาเล่นกับคุณแป้งบ่อยๆคุณแป้งเลยขอเข้าไปเยี่ยมน้องเอที่โรงพยาบาลในตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลก็ไปเจอกับเพื่อนน้องเอที่ไม่ได้เป็นอะไรมากนั่งอยู่ใกล้ๆเธอเลยเดินเข้าไปถามว่าพวกเองไปทำอะไรกันมาทำไมรถล้มหนักขนาดนี้เมากันมาหรือเปล่าแล้วล้มตรงไหนน้องคนนั้นตอบมาว่าเขาขับรถคว่ำอยู่ตรงต้นไทรที่มีรูปปั้นใหญ่ๆตั้งอยู่แล้วพวกเขาก็ไม่ได้ดื่มกันมาแค่ขับรถเล่นอยู่อีกหมู่บ้านระหว่างทางกลับกำลังจะขับผ่านต้นไทรอยู่ๆน้องเอที่เป็นคนขับรถก็ร้องออกมาเสียงดังพร้อมกับพูดว่าเฮ้ยมีคนตัดหน้าแล้วน้องเอก็หักรถหลบจนรถเสียหลักล้มตรงหน้ารูปปั้นซึ่งหลังจากที่คุณแป้งได้ยินแบบนั้นคุณแป้งก็มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับน้องเอถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกรอบในช่วงที่น้องเอได้สติมาแล้วน้องเอบอกว่าตอนที่เขาขับรถกำลังจะผ่านต้นไทรไปอยู่ๆก็เห็นเหมือนร่างของผู้หญิงโผล่มาจากต้นไทรแล้วก็พุ่งมาที่รถเขาด้วยความตกใจเขาเลยรีบหักรถหลบและสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นคุณแป้งเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆระหว่างที่เธอขับรถกลับบ้านเธอก็แวะเข้าไปดูที่ใต้ต้นไทรต้นนั้นปรากฏว่าเห็นเป็นบังโคลนรถมอเตอร์ไซค์ของน้องเอหลุดอยู่ตรงหน้ารูปปั้นจริงๆและที่ใต้ขารูปปั้นกลับมีชายกางเกงของน้องเอหลุดลุ่ยอยู่คุณแป้งค่อยๆจ้องมองไปที่รูปปั้นแล้วก็ยืนคิดว่ามันจะเกี่ยวกับรูปปั้นนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญในตอนนั้นคุณแป้งก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างตรงท้องรูปปั้นจากก่อนหน้านี้มีรอยร้าวอยู่แค่ฝ่ามือตอนนี้รอยร้าวกลับยาวไปถึงหน้าอกเธอเห็นแบบนั้นเธอก็เริ่มกลัวเลยตัดสินใจขับรถกลับบ้านพอถึงบ้านคุณแป้งก็ทำธุระส่วนตัวแล้วก็เข้านอนตามปกติเวลาผ่านไปจนถึงประมาณตี 5คุณแป้งก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะมีเสียงชาวบ้านโวยวายกันรอบหมู่บ้านพอเธอออกมาดูก็เห็นกับป้ากุ้งยืนรวมกลุ่มกับชาวบ้านคนอื่นๆคุณแป้งเลยเดินเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นจนมารู้ว่ามีลุงในหมู่บ้านคนหนึ่ง
ชื่อว่าลุงเชาแกเดินทางกลับมาจากทำสวนแล้วแกก็ทำท่าไหนก็ไม่รู้ตัวแกเสียหลักล้มลงทับกับสังกะสีที่ถูกทิ้งไว้ใต้ต้นโพก่อนที่แขนของแกจะไปเกี่ยวกับขอบกระจกบ้านใหญ่ตรงนั้นจนแขนเกือบขาดเหลือแค่หนังหุ้มกระดูกอยู่แค่นิดเดียวซึ่งกว่าชาวบ้านจะมาเห็นก็ตี 4กว่าด้วยความที่ตัวแกเองก็หมดสติไปเพราะเสียเลือดมากแต่ตอนนี้แกก็อยู่โรงพยาบาลทางโรงพยาบาลเพิ่งโทรมาบอกว่าแกพ้นขีดอันตรายแล้วต่างคนต่างก็บอกว่าแกคงน่าจะเมาแล้วก็เซล้มไปเองแต่บางคนก็พูดถึงเรื่องรูปปั้นว่าเพราะอาถรรพ์ของรูปปั้นรูปนั้นหรือเปล่าจนหลังจากที่หมอรักษาตาเชาเสร็จผู้ใหญ่บ้านก็เข้าไปเยี่ยมแล้วก็พูดกับตาเชาว่าไอ้เชาเอ้ยทำไมแกเมาแล้วเป็นแบบนี้พอดื่มเยอะแล้วก็ไม่ได้สติเกิดอุบัติเหตุแล้วถ้าตายขึ้นมาจะเป็นยังไงลูกหลานก็ไม่มีทีหลังอย่าเมาอีกนะจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นเขาตาเชาค่อยๆหันมาหาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พูดขึ้นมาว่าใครบอกว่ากูเมาวันนั้นกูไม่ได้กินเหล้าสักหยดกูกำลังจะเดินทางกลับบ้านขับผ่านต้นไทรอยู่ดีๆก็มีแขนใครจากไหนไม่รู้สีเขียวๆมากระชากแขนกูไปจนกูล้มลงกูรู้สึกแค่วูบเดียวกูก็ไม่ได้สติอีกเลยมารู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วระหว่างที่ลุงเชาเล่าคุณแป้งก็ได้ยินอาสากู้ภัยที่พาลุงเชามาส่งพูดคุยกันว่าตรงนั้นใครมันบ้าเอารูปปั้นมาตั้งทิ้งไว้กันนะน่ากลัวก็น่ากลัวแล้วรูปปั้นบ้าอะไรทำไมมีรอยแตกยาวมาตั้งแต่ท้องถึงคอเลือดลุงก็กระเด็นเต็มหน้ารูปปั้นไปหมดคุณแป้งได้ยินแบบนั้นเธอถึงกับขนลุกเพราะก่อนหน้านี้รอยแตกยาวถึงแค่หน้าอกแล้วรอบนี้ทำไมมันยาวมาถึงคอเธอคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆยังไงเธอจะไม่ขับผ่านเส้นทางนั้นอีกแล้วถ้าจะไปทำงานก็จะขับอีกเส้นทางหนึ่งแต่แล้วก็มีเหตุให้คุณแป้งต้องขับผ่านเส้นทางนั้นจนได้ในวันนั้นคุณแป้งและครอบครัวพากันเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดระหว่างขากลับก็ค่อนข้างมืดมากๆพ่อคุณแป้งจะเป็นคนขับรถเขาขับมาใกล้กับจุดที่เป็นต้นไทรพ่อกำลังจะขับผ่านในตอนนั้นเองคนที่อยู่ในรถต่างก็เห็นเป็นตาเดียวกันจากที่บรรยากาศรอบๆจะดูปกติจู่ๆก็มีเหมือนคนเอารากฝอยของต้นไทรที่ห้อยลงมาจากต้นมารวมๆกันแล้วก็โยนใส่ที่หน้ากระจกรถตอนนั้นทุกคนตกใจมากพ่อคุณแป้งถึงกับหักรถหลบเกือบจะลงข้างทางแต่โชคยังดีที่พ่อคุณแป้งตั้งสติได้แล้วก็หักรถกลับมาทันจากที่เห็นคุณแป้งบอกว่าเหมือนมีใครบางคนโยนรากต้นไทรมาจริงๆเพราะมันถูกเหวี่ยงมาจากทางด้านซ้ายของรถแล้วระหว่างที่ขับรถกลับบ้านก็รู้สึกเหมือนมีอะไรกระแทกรถกระบะซ้ายขวาตลอดเวลาแต่ทุกคนก็ไม่กล้าพูดอะไรต่างคนต่างก็เริ่มจะรวบรวมสติไม่ค่อยจะอยู่จนกลับมาถึงบ้านทุกคนก็แยกย้ายกันไปเข้านอนแล้วหลังจากคืนนั้นก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเรื่อยๆจากที่หมู่บ้านของคุณแป้งจะค่อนข้างเงียบแต่รอบนี้ในทุกๆตี 3หมาในหมู่บ้านทุกตัวกลับลุกขึ้นแล้วก็มาหอนพร้อมๆกันบางตัวที่ชอบมานอนอยู่หน้าบ้านคุณแป้งก็ต่างพากันลุกขึ้นหอนรวมถึงแมวจรจัดในหมู่บ้านจากที่ไม่เคยกล้าเข้ามายุ่งในบริเวณบ้านคุณแป้งตอนนี้กลับพากันเข้ามาแอบใต้ท้องรถคุณพ่อเป็นแบบนั้นอยู่หลายวันจนมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้คนในหมู่บ้านทนไม่ไหวตอนนั้นมีคู่รักคู่หนึ่งทำงานเป็นผู้ช่วยแม่ครัวในร้านอาหารซึ่งเป็นทอมกับผู้หญิงชื่อว่าแก้วและจอยหลังเลิกงาน2คนนี้มักจะชอบมาซื้อเหล้ากับแม่ของคุณแป้งเกือบทุกครั้งซึ่งแก้วจะเป็นคนอารมณ์ร้อนทุกครั้งที่เขาดื่มและเมาก็มักจะทำร้ายจอยบ่อยๆคุณแป้งบอกว่าพวกเขา2คนมาซื้อเหล้าทีไรก็จะเห็นหน้าของจอยปูดบวมเขียวช้ำเป็นประจำจนทุกคนในหมู่บ้านเองก็เริ่มชินเพราะจอยเองก็รักแก้วและยอมให้แก้วทำร้ายอยู่แบบนั้นโดยไม่หนีไปไหนแต่ในวันนั้นหลังจากแก้วซื้อเหล้าเสร็จเขาก็ได้เมาแล้วก็ทำร้ายจอยเหมือนเดิม
แต่รอบนี้เขาทุบตีจอยหนักมากจนจอยทนไม่ไหวเธอตัดสินใจวิ่งออกจากห้องพักแล้วก็ไปหลบอยู่ในห้องพักของเจ้าของหอด้วยความที่แก้วเมาเธอเลยเดินตามจอยไปแต่เจ้าของหอพักก็ได้เข้ามาห้ามพร้อมกับตะโกนด่าว่าแก้วมึงออกไปสงบสติอารมณ์ก่อนมึงจะทำร้ายผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้นะก่อนที่แก้วจะโมโหและแก้วก็เดินหลบออกจากตรงนั้นไปจอยได้ขอหลบอยู่ในห้องของเจ้าของหอพักจนเช้าก่อนจะมีชาวบ้านหลายคนเข้ามาตามจอยแล้วสิ่งที่ชาวบ้านพูดก็ทำให้จอยถึงกับช็อกชาวบ้านบอกว่าแก้วใช้มีดปาดคอตัวเองตายใต้ต้นไทรเมื่อคืนทุกคนตกใจมากรีบวิ่งเข้าไปดูก็เห็นศพของแก้วนอนตายอยู่ตรงนั้นจริงๆลักษณะเธอนอนเลือดไหลกองเต็มพื้นไปหมดในขณะที่ใบหน้าเธอหันไปที่หน้ารูปปั้นและที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือรอยแตกที่กลางอกของรูปปั้นตอนนี้กลับแตกยาวมาจนถึงปากในตอนนั้นก็มีลุงคนหนึ่งที่อยู่บ้านตรงข้ามกับต้นไทรซึ่งบ้านแกจะอยู่อีกฝั่งกับแม่น้ำลุงคนนี้ชื่อว่าลุงจุนแกเดินเข้ามาในกลุ่มชาวบ้านแล้วก็พูดว่ารูปปั้นนี้มันเป็นของไม่ดีตั้งแต่เห็นรูปปั้นก็มีแต่คนเจ็บคนตายมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วที่มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นติดๆกันแล้วยิ่งมีคนเจ็บยิ่งมีคนตายรูปปั้นก็จะยิ่งเปลี่ยนสภาพน่ากลัวขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากนั้นรถกู้ภัยก็มาเก็บศพไปลุงจุนได้เดินทางกลับบ้านแล้วก็พาลูกน้องมาอีก4 คนทุกคนถือค้อนกันมาทั้งหมดลุงจุนบอกลูกน้องว่าให้ยกรูปปั้นไปนอนที่พื้นจากนั้นทางลุงจุนและลูกน้องต่างก็พากันทุบรูปปั้นไม่ยั้งชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นถึงกับตกใจเพราะไม่คิดว่าแกจะกล้าทำชาวบ้านคนอื่นๆเองก็กลัวจนไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับรูปปั้นลุงจุนพูดขึ้นมาว่าใครมันเอารูปปั้นมาตั้งไว้ตรงนี้เอารูปปั้นมาตั้งก็เหมือนให้พวกผีพวกสัมภเวสีมันเข้ามาอยู่แล้วมันก็จะยิ่งแรงถ้าปล่อยไว้นานๆมันจะไม่ได้มีแค่ศพเดียวจะต้องมีคนตายเยอะขึ้นเรื่อยๆจนหลังจากแกทุบเสร็จวันต่อมาแกก็ได้ไปเอารูปปั้นพระแม่กาลีมาตั้งไว้ที่หัวสะพานก่อนจะข้ามไปที่บ้านของแกแล้วให้รูปปั้นพระแม่กาลีจ้องไปในทิศที่มองเห็นกับต้นไทรซึ่งแกบอกว่าเจ้าแม่กาลีองค์นี้ถูกปลูกเสกมาอย่างดีเพราะลุงจุนเองก็รู้จักกับคนที่เป็นพราหมณ์เลยบอกให้เขาช่วยหามาให้ซึ่งหลังจากที่รูปปั้นถูกทุบทิ้งไปเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านรวมถึงเสียงหมาหอนที่คุณแป้งเคยได้ยินในทุกๆตี 3ก็หายไปแล้วก็ไม่เคยมีใครเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณแป้งได้เล่าให้ฟังกลุ่มนักท่องเที่ยวที่บังเอิญไปเจอกับอุบัติเหตุรถตกเหวทำให้พวกเขาต้องลงไปช่วยแต่กลับมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มได้ไปเล่นพิเรนกับศพที่ตายทั้งกลมจนทำให้ทริปเที่ยวครั้งนี้กลายเป็นทริปหลอนกับเรื่องที่มีชื่อว่าเฮี้ยนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณแก๊ปเหตุการณ์ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2542ช่วงที่คุณแก๊ปยังเรียนอยู่ปวช.ตอนนั้นคุณแก๊ปเรียนอยู่ที่วิทยาลัยช่างแห่งหนึ่งในกรุงเทพเขามีเพื่อนสนิททั้งหมด4 คนและจะมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มที่จะถือว่าเป็นหัวโจกในกลุ่มเลยก็ว่าได้เพื่อนคนนี้ชื่อว่าเคจะเป็นคนใต้ซึ่งคุณแก๊ปจะค่อนข้างสนิทที่สุดเพราะคุณแก๊ปเองก็มาจากทางใต้เหมือนกันเวลาไปไหนมาไหนเคมักจะชอบทำอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยระหว่างที่ปิดเทอมใหญ่เลยคุยกันว่าเดี๋ยวจะไปกางเต็นท์กันในจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ซึ่งสถานที่ที่พวกเขาจะไปเป็นป่าที่ใหญ่ที่สุดทางโซนภาคใต้คุณแก๊ปได้ชวนแฟนของเขาไปด้วย1 คนและเพื่อนผู้ชายอีกคนก็เอาแฟนไปด้วยเหมือนกันทำให้การไปเที่ยวกางเต็นท์ครั้งนี้มีคนไปทั้งหมด6 คนพวกเขาคุยกันว่าจะไปกัน4 วัน 3 คืนโดยเริ่มเดินทางกันไปตั้งแต่ช่วงเช้าวันศุกร์และเดินทางกลับบ้านในเช้าวันจันทร์
เมื่อถึงวันเดินทางเพื่อนของคุณแก๊ปก็ขับรถกระบะมารับทุกคนเดินทางกันไปจนเวลาผ่านไปเที่ยงกว่าจากระยะทางตอนนี้อีกไม่ถึง30กิโลก็ใกล้จะถึงปลายทางที่พวกเขาต้องขึ้นเรือต่อไปกลางเต็นท์ระหว่างที่รถเริ่มขับขึ้นไปบนภูเขาก็ไปเจอกับทางโค้งหนึ่งที่ด้านล่างจะเป็นเหวค่อนข้างลึกพวกเขาเห็นว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในทางข้างหน้าเป็นเหตุรถ2 แถวของชาวบ้านที่เอาไว้รับชาวบ้านจากในหมู่บ้านออกมานอกตัวเมืองรถคันนั้นได้พลัดตกไปที่เหวค่อนข้างลึกคุณแก๊ปและเพื่อนเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่กำลังช่วยดูแลกันอยู่ข้างบน2 คนและตอนนั้นเพื่อนของคุณแก๊ปเองก็ทำอาชีพเสริมเป็นอาสากู้ภัยอยู่แล้วเขาเลยจอดรถและเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ว่ามีอะไรพอที่จะให้พวกเขาช่วยได้หรือเปล่าเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าต้องการคนไปช่วยลำเลียงศพที่อยู่ข้างล่างเพราะตอนนี้มีเจ้าหน้าที่อีก2 คนกำลังช่วยกันอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ก็เล่าว่ารถได้ตกลงไปข้างล่างความลึกเกือบ30 เมตรมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด7 คนและคนบาดเจ็บอีก5 คนแต่ตอนนี้คนที่บาดเจ็บได้ขึ้นมาจากเหวกันทั้งหมดแล้วเหลือแค่ผู้เสียชีวิตที่กำลังกู้ศพกันอยู่ด้านล่างพอได้ยินแบบนั้นคุณแก๊ปและเพื่อนอีก3 คนก็ลงไปข้างล่างโดยให้แฟนของพวกเขาอีก2 คนอยู่ช่วยคนเจ็บข้างบนด้วยความที่เป็นเด็กช่างทำให้พวกเขาไม่กลัวเรื่องพวกนี้อยู่แล้วและคุณแก๊ปเองก็เคยไปช่วยเพื่อนทำงานอาสากู้ภัยมาบ้างพอลงไปข้างล่างก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่ข้างล่างกำลังทำการห่อศพแล้วเอาศพไปใส่บนกระดานเพื่อให้คนข้างบนช่วยดึงส่วนอีกคนกำลังใช้เหล็กงัดรถเพื่อจะกู้ศพที่เหลือออกมาพวกเขาก็รีบเข้าไปช่วยกันระหว่างที่งัดรถออกมาก็ไปเจอกับศพผู้หญิงคนหนึ่งอายุน่าจะ20กว่าเป็นศพตายทั้งกลมดูจากลักษณะแล้วน่าจะใกล้คลอดเพราะท้องค่อนข้างใหญ่ศพนี้นั่งอยู่ที่เบาะหน้าด้วยแรงกระแทกของหน้ารถทำให้คอนโซลพับแล้วเหมือนศพจะโดนคอนโซลกดทับร่างลงไปพอเอาศพผู้หญิงคนนี้ออกมาได้ทุกคนก็เอาศพมาวางเรียงกันไว้บนผ้าขาวแล้วก็ไปช่วยเอาศพอื่นต่อระหว่างที่คุณแก๊ปและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดกำลังไปช่วยยกอีกศพอยู่นั้นอยู่ๆเคก็เกิดเล่นพิเรนในตอนที่ทุกคนไม่ทันได้สังเกตเคตะโกนขึ้นมาว่าเฮ้ยพวกมึงดูนี่ดิพอทุกคนหันไปตามเสียงพวกเขาถึงกับตกใจเพราะสิ่งที่เคทำอยู่คือเขาเอาเด็กที่อยู่ในท้องศพของผู้หญิงคนนั้นมาชูเล่นแล้วก็พูดขึ้นมาว่าพวกมึงดูดิสงสัยศพจะเละมากเด็กแม่งทะลักออกมาข้างนอกเลยเขาพูดพร้อมกับหัวเราะในขณะที่ทุกคนรวมถึงเจ้าหน้าที่ยืนตกใจกับสิ่งที่เขาทำก่อนที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งจะตะโกนบอกไปว่าเฮ้ยน้องแต่ตอนนั้นเคก็ยังไม่หยุดเขาหันไปถามเจ้าหน้าที่ว่าอะไรพี่เจ้าหน้าที่เลยบอกว่าน้องรีบวางศพลงเดี๋ยวนี้เลยพี่เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามีศพคนตายทั้งกลมการจะเอาศพเด็กออกมาได้จะต้องเป็นคนที่มีวิชาอาคมเท่านั้นถึงจะทำพิธีนี้เขาเลยบอกให้เคขอโทษศพเคถึงกับอารมณ์เสียแล้วก็พูดว่าโถพี่มันจะอะไรขนาดนั้นเลยเหรอผมแค่จะเอาให้พี่ดูตอนนี้พี่เจ้าหน้าที่เห็นว่าเคคงไม่ฟังเขาเลยตะคอกใส่เล่นอะไรแบบนั้นมันไม่ได้เองไม่รู้เหรอว่าศพตายทั้งกลมเขาห่วงลูกมากเพราะในร่างของเขามันไม่ใช่มีแค่ชีวิตเขาคนเดียวแต่มันมีถึง2 ชีวิตเคเลยยกมือไหว้ศพแล้วก็พูดว่าอ่ะถ้างั้นผมขอโทษก็แล้วกันแต่ดูแล้วเหมือนเคจะแค่พูดให้มันผ่านๆไปหลังจากนั้นทุกคนก็ช่วยพากันนำศพที่เหลือขึ้นมาข้างบนจนครบทุกศพแล้วไม่นานก็มีรถมูลนิธิคันอื่นๆมาช่วยกันคุณแก๊ปเลยเดินทางกันต่อจนไปถึงท่าเรือพวกเขารีบพากันขึ้นเรือเพราะตอนนี้ก็เริ่มค่ำมากแล้วระหว่างที่ไปถึงสถานที่ตั้งแคมป์คุณแก๊ปก็นัดกับคนขับเรือว่าให้มารับพวกเขาอีกทีตอนเช้าวันจันทร์
แล้วคุณแก๊ปกับเพื่อนก็พยายามไม่คิดอะไรเรื่องก่อนหน้านี้เพราะพวกเขาก็ตั้งใจจะไปช่วยเหลือศพและผู้บาดเจ็บคงไม่น่าจะมีอะไรก่อนที่แสงจะหมดพวกเขาก็รีบพากันตั้งแคมป์แล้วก็ทำกับข้าวกินกันสนุกสนานพร้อมกับดื่มแอลกอฮอล์กันไปด้วยเต็นท์ที่ถูกกางจะมีทั้งหมด4หลังหลังแรกจะเป็นเต็นท์ของเคถัดมาจะเป็นเต็นท์ของคุณแก๊ปกับแฟนและอีกเต็นท์ก็เป็นเต็นท์ของเพื่อนคุณแก๊ปและแฟนของเขาส่วนเต็นท์สุดท้ายจะเป็นเต็นท์ของเพื่อนอีกคนที่มาคนเดียวเวลาผ่านไปจนเกือบตี 1ต่างคนต่างก็เริ่มเมาและในตอนนั้นเองคุณแก๊ปก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเหยียบกิ่งไม้อยู่รอบๆตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรแต่แล้วก็มีอีกเสียงปนเข้ามากับเสียงกิ่งไม้เขาได้ยินเหมือนเสียงเด็กร้องลอยมาตามลมไกลๆซึ่งเพื่อนเขาเองก็ได้ยินทุกคนมองหน้ากันแล้วแฟนของเพื่อนก็ทักขึ้นมาว่าเธอมันใช่เสียงเด็กหรือเปล่าแต่เพื่อนก็พยายามรีบตอบไปว่าไม่ใช่หรอกอยู่ในป่าจะมีเสียงเด็กได้ยังไงคงเป็นเสียงสัตว์ป่าเพราะสัตว์ป่าส่วนใหญ่มันก็เสียงเหมือนเด็กกันทั้งนั้นแหละคุณแก๊ปมานั่งคิดดูก็น่าจะเป็นแบบที่เพื่อนพูดอาจจะเป็นเสียงพวกลิงเสียงพวกข้างอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยความที่ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปเข้านอนปกติคุณแก๊ปจะเป็นคนนอนหลับง่ายแล้วก็ตื่นง่ายเวลาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเขาก็มักจะตื่นก่อนเพื่อนทุกครั้งแล้วในตอนนั้นเองระหว่างที่คุณแก๊ปนอนหลับไปได้สักพักเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนกิ่งไม้ขยับอีกแล้วครั้งนี้เขาได้ยินชัดมากเป็นเสียงเหมือนคนเดินมาจากไกลๆค่อยๆตรงมาที่กองไฟที่พวกเขาจุดเอาไว้แล้วเสียงนั้นก็เหมือนจะเดินวนไปรอบๆกองไฟตอนแรกคุณแก๊ปคิดว่าคงเป็นเพื่อนของเขาแต่ทำไมถึงมาเดินอะไรดึกๆดื่นๆเสียงเหยียบกิ่งไม้เหยียบใบไม้เหยียบก้อนหินยังคงวนอยู่แบบนั้นสักพักแล้วก็เหมือนว่าเสียงเท้าจะขยับจากหน้ากองไฟไปที่หน้าเต็นท์ของเคแล้วก็เดินวนอยู่รอบๆเต็นท์คุณแก๊ปเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆเขาเลยตะโกนเรียกเพื่อนไอ้เคมึงยังไม่นอนอีกเหรอวะพอพูดจบเสียงเท้าก็เงียบไปแต่ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับคุณแก๊ปเลยคิดว่าไม่น่าจะใช่เคเพราะถ้าเคไม่ตอบก็แปลว่าเคน่าจะหลับไปแล้วเพราะเคเองก็ดื่มไปค่อนข้างเยอะและสักพักก็มีเสียงเดินดังขึ้นอีกครั้งคุณแก๊ปเริ่มกลัวเขาตัดสินใจยกมือขึ้นมาไหว้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานต่อเจ้าป่าเจ้าเขาถ้าเกิดว่าพวกผมทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปด้วยขออย่าให้มีอะไรมารบกวนพวกผมเลยจากนั้นเสียงก็หายไปอีกครั้งคุณแก๊ปคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรเลยกลับไปนอนเหมือนเดิมจนเวลาผ่านไปถึงช่วงเช้าเหตุการณ์ก็ผ่านไปตามปกติทุกคนพากันไปเที่ยวเล่นที่ถ้ำต่างๆในป่าแล้วก็กลับมาทำกับข้าวกินกันอีกทีช่วงเย็นด้วยความที่เมื่อคืนดื่มมาค่อนข้างหนักวันนี้พวกเขาเลยตั้งใจจะไม่ดื่มกันแล้วก็เข้านอนกันตั้งแต่4 ทุ่มซึ่งระหว่างที่ทุกคนนอนหลับอยู่จู่ๆคุณแก๊ปก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นเวลาตอนนั้นก็ประมาณตี 2คุณแก๊ปบอกว่าเขาได้ยินเสียงร้องมาจากเต็นท์ของเคเป็นเสียงคนร้องสั่นๆอยู่แบบนั้นคุณแก๊ปเลยตะโกนถามเคไปว่าไอ้เคมึงเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับและตอนนั้นแฟนของคุณแก๊ปเองก็ตื่นขึ้นมาดูเหมือนกันเพราะเธอเองก็ได้ยินเสียงร้องยังคงดังอยู่แบบนั้นคุณแก๊ปเองก็เป็นห่วงเพื่อนเลยตัดสินใจรูดเต็นท์ของเขาออกไปดูระหว่างที่เขาเปิดเต็นท์ของเคเพื่อจะดูว่าเพื่อนเขาเป็นอะไรก็เห็นว่าเคนอนขดอยู่ในถุงนอนตัวสั่นๆพร้อมกับเสียงร้องอยู่แบบนั้นคุณเคเลยเอื้อมมือเข้าไปในเต็นท์แล้วก็เขย่าที่ขาเคไอ้เคมึงเป็นอะไรไหมวะแล้วในตอนนั้นเคก็นิ่งไปคุณแก๊ปคิดว่าเพื่อนคงจะละเมอไม่น่าจะมีอะไรเลยโน้มตัวออกมาจากมุ้งกำลังจะรูดเต็นท์ปิดให้เหมือนเดิมพร้อมกับหันหลังไปที่เต็นท์ของตัวเองแล้วในตอนนั้นเองเขาก็ถึงกับสะดุ้ง
เพราะเคยืนอยู่ข้างหลังคุณแก๊ปเคมองหน้าคุณแก๊ปงงๆแล้วก็ถามเขาว่ามึงมาทำอะไรวะคุณแก๊ปก็บอกว่าก็เมื่อกี้กูเห็นมึงนอนตัวสั่นอยู่ในเต็นท์กูได้ยินเสียงมึงเลยออกมาดูเครีบตอบคุณแก๊ปไปว่าอะไรของมึงเนี่ยกูเพิ่งไปเยี่ยวแล้วก็เพิ่งเดินกลับมาเห็นมึงมามุดอยู่ในเต็นท์กูก็ยืนดูว่ามึงทำอะไรคุณแก๊ปเริ่มสับสนแล้วเมื่อกี้เขาเห็นใครนอนขดอยู่ในเต็นท์เขาเลยตัดสินใจเปิดเต็นท์ดูอีกรอบแล้วเขาก็เห็นเป็นถุงนอนที่ขดอยู่เหมือนตอนแรกแต่รอบนี้ถุงนอนกลับแฟบไม่มีคนอยู่ข้างในแต่เขาจำได้ว่าเมื่อกี้ถุงนอนมันพองเหมือนมีคนอยู่ข้างในจริงๆคุณแก๊ปเลยตอบเคไปว่าสงสัยกูตาฝาดไปเองแล้วเขาก็เดินกลับมาที่เต็นท์ของตัวเองเหมือนเดิมแฟนคุณแก๊ปที่นั่งรออยู่ข้างในก็ถามเขาไปว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่คุณแก๊ปก็พยายามตอบให้แฟนของเขาสบายใจไปว่าไม่มีอะไรหรอกไอ้เคมันคงหนาวมั้งและเหตุการณ์คืนนั้นก็ผ่านไปจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นคุณแก๊ปรีบเดินไปหาเพื่อนอีกคนแล้วก็เล่าเรื่องที่เจอมาให้พวกเขาฟังเพื่อนเขาก็บอกว่ากูก็ได้ยินเหมือนกันแต่กูไม่กล้าทักกูได้ยินเสียงมึงออกไปคุยกับไอ้เคแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรกูว่ามันเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้ววะแต่ตอนนั้นทุกคนก็ทำอะไรไม่ได้ยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่อีกคืนเพราะพวกเขานัดเรือให้มารับในเช้าวันจันทร์เลยต้องฝืนอยู่ที่นี่ต่อพอทุกคนทำธุระส่วนตัวกันเสร็จก็คุยกันว่าเดี๋ยวจะไปเดินดูถ้ำอีกจุดที่ตั้งใจไว้ว่าจะไปดูในวันนี้แต่ก่อนที่ทุกคนจะเดินทางอยู่ๆเคก็บอกว่ากูไม่ไปนะกูง่วงว่ะรู้สึกแปลกๆมึนหัวเพลียๆยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวกูนอนเฝ้าเต็นท์ให้ก็แล้วกันพอทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ปล่อยให้เคนอนพักอยู่คนเดียวแล้วก็เดินทางไปที่ถ้ำกัน5 คนจนกว่าจะกลับมาอีกทีก็ช่วงเย็นทุกคนก็มานั่งทำอาหารแล้วก็มาคุยกันตามปกติแต่คุณแก๊ปสังเกตเห็นอาการของเคเปลี่ยนไปเคมีอาการนิ่งๆซึมๆแล้วอยู่ๆเคก็มีอาการสั่นไปทั้งตัวก่อนที่เคจะล้มหงายท้องไปที่พื้นตอนนั้นเพื่อนทุกคนตกใจมากรีบเข้าไปดูเคยังคงนอนสั่นอยู่แบบนั้นคุณแก๊ปคิดว่าเคน่าจะเป็นไข้เพราะเห็นว่าตอนกลางวันอาการเขาไม่ค่อยจะดีเลยพากันพยุงเคไปที่เต็นท์พร้อมกับห่มผ้าให้ทุกคนพากันออกมาข้างนอกแล้วมานั่งคุยกันเรื่องของเคว่าเคเป็นอะไรกันแน่และตอนนั้นทุกคนลืมเรื่องของผู้หญิงที่ตายทั้งกลมที่เคได้เอาลูกเธอมาเล่นไปแล้วเพราะว่ามัวแต่เป็นห่วงเคเพื่อนคนหนึ่งเลยพูดขึ้นมาว่าหรือว่าไอ้เคมันไปทำอะไรไม่ดีในป่ามาหรือเปล่ามันไปลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่าวะเพราะมันก็เป็นคนปากไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วแล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆทุกคนที่นั่งอยู่หน้าเต็นท์ทั้งหมดต่างก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังออกมาจากเต็นท์ของเคเสียงนั้นพูดว่ามึงพรากลูกกูไปมึงเอาลูกกูไปกูก็จะพรากมึงออกมาจากพ่อแม่มึงเหมือนกันทุกคนหันหน้าไปที่เต็นท์ของเคพร้อมกันแล้วตอนนั้นทุกคนต่างก็ตกใจสงสัยว่าใครอยู่ในเต็นท์ของเคต่างคนต่างก็พากันวิ่งไปที่หน้าเต็นท์แล้วก็เปิดเต็นท์ออกแต่กลับมีแต่ความว่างเปล่ามีเพียงเคนอนขดอยู่ในเต็นท์แบบนั้นทุกคนรีบปิดเต็นท์กลับไปเหมือนเดิมแล้วก็ไปรวมตัวกันที่เต็นท์ของคุณแก๊ปพวกเขาเริ่มนึกถึงผู้หญิงที่ตายทั้งกลมว่าคนที่มาทำร้ายเคน่าจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนนี้แน่ๆแต่จะทำยังไงกันดีโทรศัพท์ก็ไม่มีเพื่อนอีกคนเลยพูดว่ากูว่าพวกเราใจเย็นๆกันก่อนพรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วเดี๋ยวเรือก็มารับตอนนี้พวกเราก็รีบเข้านอนกันก่อนจะได้เก็บแรงไว้พรุ่งนี้ทุกคนนอนรวมกันอยู่ในเต็นท์จนเผลอหลับไปพอเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็รีบเก็บอุปกรณ์แล้วก็ไปนั่งรอเรืออยู่ที่ท่าเรือตอนแรกเขาบอกคนขับเรือไว้ว่าให้มารับตอน10 โมงแต่ผ่านไปจนถึงเที่ยงเรือก็ยังไม่มารับเคก็เริ่มมีอาการแปลกๆมากขึ้นเรื่อยๆระหว่างที่นั่งรอทุกคนต่างก็กระวนกระวายว่าเมื่อไหร่เรือจะมาถึงสักทีต่างจากเค
เคกลับนิ่งแล้วก็เพ้อพร้อมกับบ่นพึมพำไม่ได้สับบางทีก็หัวเราะแล้วก็ทำท่าทางเหมือนกำลังเล่นอยู่กับเด็กเหตุการณ์เป็นแบบนั้นจนเกือบ6 โมงเย็นก่อนจะมีเรือขับเข้ามาที่ท่าตอนนั้นทุกคนดีใจมากคิดว่าจะได้นอนที่นี่อีกคืนแล้วคนขับเรือบอกว่าตอนนั้นเรือเขามีปัญหาเรือลำอื่นก็ต้องไปส่งทัวร์พอซ่อมเรือเสร็จเขาก็รีบกลับมารับพวกเขาทันทีพอเรือขับมาส่งพวกเขาก็รีบขับรถกลับทันทีตอนแรกคิดว่าจะนอนพักที่ท่าเรืออีกคืนแต่จากอาการของเคตอนนี้ดูแล้วเขาไม่น่าจะไหวคุณแก๊ปกับเพื่อนอีกคนและผู้หญิงจะนั่งด้านหน้าส่วนเคจะนั่งด้านหลังกับเพื่อนอีกคนเวลาตอนนั้นประมาณ20 ทุ่มกว่าพวกเขาขับกลับมายังเส้นทางเดิมซึ่งจะผ่านจุดที่เกิดอุบัติเหตุอีกครั้งเคกับเพื่อนที่นั่งอยู่หลังกระบะเขานั่งหันหน้าไปที่ท้ายรถกระบะพอถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุอยู่ๆก็มีหมอกหนาขึ้นบริเวณนั้นคุณแก๊ปเริ่มกลัวเขาเคยได้ยินมาว่าถ้าวิญญาณตายครบ3 วันวิญญาณจะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองตายคุณแก๊ปพยายามตั้งสติแล้วบอกให้เพื่อนของเขารีบขับฝ่าหมอกออกไปและในตอนที่ขับฝ่าหมอกอยู่ๆก็มีเสียงเพื่อนข้างหลังทั้ง2 คนทุบกระจกหลังรถแล้วก็เอะอะโวยวายอะไรกันเสียงดังฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องพอคุณแก๊ปและคนอื่นๆหันไปมองก็เห็นว่าเสียงนั้นเงียบไปแล้วส่วนเพื่อนทั้ง2 คนก็สลบอยู่ที่ท้ายรถคุณแก๊ปรีบสะกิดเพื่อนที่ขับรถพร้อมกับบอกว่าเฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่าวะทำไมมันสลบไปแบบนั้นแต่เพื่อนที่ขับรถเองก็ไม่กล้าจอดรถเขาบอกว่าให้ลงจากตรงนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันพอเลยโค้งลงมาด้านล่างก็เจอกับหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ตรงทางลาดพอดีและมีบ้านหลังหนึ่งเปิดไฟค่อนข้างสว่างคุณแก๊ปเลยบอกเพื่อนไปว่าเดี๋ยวมึงไปที่บ้านหลังนั้นก่อนบ้านที่มีไฟเยอะๆไปจอดรถดูไอ้พวกข้างหลังก่อนว่าพวกมันเป็นอะไรกันแน่พอขับรถไปใกล้ๆก็เห็นว่าบ้านหลังนั้นกำลังจัดงานศพอยู่ยังคงมีพระสวดทำพิธีศพแล้วก็มีชาวบ้านในงานเต็มไปหมดเพื่อนของเขาก็ขับเข้ามาจอดหน้าบ้านชาวบ้านต่างก็รีบมองมาเป็นสายตาเดียวกันก่อนที่ชาวบ้านคนอื่นๆจะเดินเข้ามาดูเพื่อนที่หลังรถชาวบ้านได้ถามคุณแก๊ปว่าเพื่อนของเขาเป็นอะไรเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เขาขับรถผ่านหมอกข้างบนมาแล้วอยู่ๆเพื่อนก็โวยวายแล้วก็สลบไปไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันและตอนนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันพัดแล้วก็เอายาดมมาให้จนเพื่อนอีกคนตื่นขึ้นมาในขณะที่เคยังคงนอนสลบอยู่คุณแก๊ปรีบหันไปถามเพื่อนว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเพื่อนของเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่ขับรถเข้าไปในหมอกเขาก็มองทางตามปกติจนรถขับฝ่าหมอกออกมาเขามองไปที่ท้ายรถปรากฏว่าเห็นร่างของผู้หญิงที่ตายทั้งกลมลอยผ่านหมอกตรงมาที่ท้ายรถของเขาและเคเลยพากันทุบกระจกรถเพื่อจะบอกให้คนข้างในรีบขับรถไปเร็วๆหน่อยแต่พวกเขาก็สลบไปตอนไหนไม่รู้ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นได้ยินก็หันมาบอกพวกคุณแก๊ปว่าไปไหว้ข้างในก่อนลูกเขาก็หันไปถามว่าไหว้อะไรครับชาวบ้านก็ชี้ไปที่รูปหน้าศพทุกคนถึงกับขนลุกเพราะรูปหน้าศพคือรูปของผู้หญิงที่ตายทั้งกลมทุกคนเลยเดินเข้าไปในบ้านเพื่อจะไปไหว้ขอขมาโดยทิ้งให้เคนอนอยู่ที่ท้ายรถคนเดียวแต่ด้วยความที่บ้านค่อนข้างเล็กเขาเลยเดินเข้าไปไหว้ได้ทีละคนเพื่อนคุณแก๊ปและแฟนของเขาได้เข้าไปไหว้จนเสร็จคุณแก๊ปได้เข้าไปไหว้เป็นคนสุดท้ายระหว่างที่เขากำลังจะไหว้เขาก็พูดว่าพวกผมขอขมาในทุกๆสิ่งที่พวกผมและเพื่อนๆได้ทำลงไปและเขาก็ก้มลงกราบศพในตอนที่เขากำลังจะเงยหน้าขึ้นสายตาก็มองลอดไปที่ใต้โต๊ะสำหรับตั้งศพเขาถึงกับตกใจเพราะเขาเห็นวิญญาณผู้หญิงตายทั้งกลมคนนั้นกำลังยืนอยู่สวมชุดคลุมท้องสีขาวลายดอกไม้สีฟ้าที่ชุดเต็มไปด้วยคราบเลือดเขาจำได้ดีว่าเป็นชุดของเธอแน่ๆธูปที่คุณแก๊ปถือมาถึงกับหลุดออกจากมือเพื่อนเขาเห็นแบบนั้นก็รีบถามว่าแก๊ปมึงเป็นอะไรหรือเปล่าแต่คุณแก๊ปก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้วเขาก็รีบหยิบธูปไปปักที่กระถางธูปก่อนจะเดินออกมาหน้าห้อง
และในตอนนั้นพระก็สวดเสร็จพอดีมีหลวงตาท่านหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าโยมทั้งหมดมานี่เดี๋ยวหลวงตาพรมน้ำมนต์ให้พวกคุณแก๊ปและเพื่อนก็เดินไปหาหลวงตากันทั้ง5 คนระหว่างที่หลวงตาได้พรมน้ำมนต์ท่านก็พูดขึ้นมาว่าไม่ได้มากันแค่นี้นี่อีกคนอยู่ที่ไหนพอได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็พาหลวงตาไปหาเคที่อยู่หลังรถหลวงตายืนมองเคอยู่สักพักท่านก็พูดขึ้นมาว่าบอกให้โยมคนนี้ทำบุญเยอะๆนะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาจะเก็บบุญไปใช้ในภายภาคหน้าจากนั้นหลวงตาก็หันกลับไปโดยไม่ได้รดน้ำมนต์ให้เคเลยทุกคนเดินทางกลับมาในตัวเมืองแล้วก็พาเคไปส่งที่โรงพยาบาลระหว่างที่ตรวจร่างกายพยาบาลก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรมากแค่พักผ่อนน้อยแล้วตอนนั้นทุกคนต่างก็สบายใจแล้วก็พากันเดินทางกลับกรุงเทพในขณะที่เคได้แยกตัวกลับไปบ้านทางใต้และเขาจะขึ้นมาหาทุกคนอีกทีในช่วงเปิดเทอมระหว่างนั้นเพื่อนคนอื่นๆก็โทรไปเล่นกับเคตลอดทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นปกติจนมาถึงวันเปิดเทอมระหว่างที่เคกำลังจะขึ้นรถทัวร์กลับกรุงเทพตอนนั้นเคมาคนเดียวก่อนที่รถจะออกเคได้เข้าไปในตู้โทรศัพท์แล้วก็โทรไปบอกแม่เขาว่าเขากำลังจะเดินทางแล้วในตอนนั้นเองระหว่างที่คุณเคคุยสายกับแม่อยู่จู่ๆก็มีวัยรุ่น2 คนขับมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าตู้โทรศัพท์แล้วก็ยิงไปที่เคหลายนัดจนเขาเสียชีวิตคาที่ในขณะที่สายแม่ของเขายังคงค้างอยู่ซึ่งสาเหตุที่วัยรุ่น2 คนนั้นยิงเขาได้บอกตำรวจว่าเขาตั้งใจจะยิงคู่อริคนแต่ยิงผิดตัวหลังจากที่ทุกคนได้ยินข่าวของเคต่างคนต่างก็เสียใจกันมากคุณแก๊ปถึงกับนึกถึงคำที่วิญญาณผู้หญิงคนนั้นพูดขึ้นมาเลยว่ามึงพรากลูกกูไปกูก็จะพรากมึงมาจากพ่อแม่มึงเหมือนกันและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณแก๊ปได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ